สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับโลกอันสวยงามของเราใบนี้ตอนนี้นะฮะอยู่บนปากเหวสงครามโลกครั้งที่ 3ยังไม่ตกลงไปนะครับแต่อยู่บนปากเหวหวาดเสียวเหลือเกินสถานการณ์นะฮะที่สู้รบที่ตะวันออกกลางก็เพิ่มความตึงเครียดมากขึ้นอีกหลายระดับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาออกมาบอกเลยนะฮะประกาศว่าเขาจะได้ใช้โตร์ปิโดนะฮะไปจมเรือฟรีเกตของอิหร่านทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะครับประมาณ 70-80 คนเลยทีเดียวและยังมีผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือนะใกล้กับประเทศศรีลังกาเพราะว่าน่านน้ำสากลที่เรือลำนี้ถูกจมลงไปอยู่ใกล้กับศรีลังกาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองนะครับเขาใช้คำว่าบ้าระห่ำเลยนะฮะก็สั่งปรูพรมเลยนะครับถล่มอิหร่านนับพันจุดเลยคุณผู้ชมทางด้านของอิหร่านก็ไม่รอช้าประกาศออกมาเลยนะครับว่าสามารถที่จะคุมช่องแคบฮอร์มุซได้ตัดเส้นทางการจราจรของเรือขนส่งน้ำมันทั้งหมดคำถามตัดมาที่ประเทศไทยก็คือเรามีโอกาสหรือเปล่าที่จะต้องใช้น้ำมันราคาเนี่ยหลาย10 บาทต่อลิตรอาจจะครึ่งร้อยอาจจะเกินครึ่งร้อยหรือเปล่าก็ต้องติดตามส่วนการเมืองในไทยเองคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นที่แน่ชัดทางกกต.ก็รับรองผลของสสทั้งหมด499ชีวิตนั่นหมายความว่าจะมีการเปิดประชุมสภาเลือกประธานสภาเลือกนายกรัฐมนตรีภายในเดือนมีนาคมนี้ใช่หรือไม่สถานการณ์โลกตอนนี้ก็วุ่นวายเหลือเกินตัดภาพมาที่ไทยการเมืองไทยก็ยังไม่นิ่งวันนี้มาวิเคราะห์กับ2ท่านเลยนะครับ2มิติสงครามที่เกิดขึ้นมิติการเมืองไทยซึ่งมันเป็น2เรื่องที่อาจจะผูกโยงกันในบางมิติก็ได้นะครับขอต้อนรับท่านแรกครับอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับท่านพลเอกนิพัฒน์ทองเหล็กครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับทีมครับความเป็นของผมครับผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ธนพรศรียากุลอาจารย์จ้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบ พี่ตา คุณ ครับ ทั้งสองท่านครับที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับผมไม่ให้เกียรติได้ไหม ขอบคุณที่มาให้เกียรติรายการผมบอกให้ผมมาร่วมรายการคุณแต่ผมไม่ให้เกียรติคุณได้ไหม โอเคไม่เป็นไรแต่ผมถือว่าอาจารย์ให้เกียรติผมแล้วกันท่านคำถามแรกก็จัดก่อนเลย1 ดอกอย่างนี้ข่าวใหญ่ไปทั่วโลกอาจารย์จ้านะฮะท่านนิพัฒน์ครับอันนี้เป็นข่าวใหญ่ซึ่งมันเพิ่มความตึงเครียดขึ้นมาอีกหลายระดับเลยนะครับเอาอย่างนี้ฮะผมอธิบายทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐแถลงต่อสื่อมวลชนใช่ไหมครับแล้วก็มีการเปิดคลิปนะฮะจากกล้อง Periscope ซึ่งเราได้คลิปนี้นะฮะจาก Thai Armed Force นะฮะที่เอามาโพสต์เป็นคลิปจากกล้อง Periscope ของเรือดำน้ำสหรัฐยิงโตร์ปิโดครับคุณผู้ชมไปจมเรือฟรีเกตของอิหร่านในน่านน้ำสากลใกล้กับประเทศศรีลังกาโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายพีท เฮเซกบอกว่ามันถูกจมด้วยโตร์ปิโดเป็นความตายที่เงียบงันและเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2ที่มีการจมเรือศัตรูด้วยโตร์ปิโดเรากำลังต่อสู้เพื่อชัยชนะคำถามท่านนิพัฒน์อันนี้คือเพื่อชัยชนะหรือเพื่อความสะใจหรือความบ้าระห่ำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งไปจมเรือบนน่านน้ำสากลนะฮะอันนี้ผิดกฎหมายไหมครับตอบคำถามคุณทิมนะครับตรงนี้ไล่เรียงมาทุกประเด็นที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยถ้าผิดกฎหมายไหมผิดนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยมันคือช่วงภาวะสงครามที่สหรัฐกำลังบดขยี้นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังไงเพราะฉะนั้นเรื่องกฎหมายเนี่ยเอาไว้ก่อนเอาเป็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าสนใจตรงที่รัฐมนตรีกลาโหมซึ่งเขาเปลี่ยนเป็นกระทรวงสงครามแล้วนะครับใช่Department of War ไปแล้วไม่เป็นไรครับเรียกกลาโหมก็เข้าใจกันออกมาแถลงด้วยตัวเองท่าทีภาษากายของพีท เฮเซกนะครับถูกถ่ายทอดออกมาพีท เฮเซกยืนที่โพเดียมแล้วแถลงเรื่องนี้นะครับเรื่องของเรือดำน้ำสหรัฐใช้ตอร์ปิโดยิงเรือฟริเกตชื่อเนี่ยนะครับ IRIS แล้วก็ดีน่าเนี่ยของอิหร่านนะครับในโอเคพีท เฮเซกแถลงว่านี่เป็นการใช้ตอร์ปิโดครั้งแรกหลังจากสงครามโลกครั้งที่2มันไม่มีจริงๆนะครับเพราะว่าเราเคยเห็นในหนังสารคดีว่าไอ้ตอร์ปิโดเนี่ยมันมีใช้สงครามโลกแล้วไม่เคยมีการใช้อีกเลยในสงครามในโลกเพราะฉะนั้นท่าทางของพีท เฮเซกเนี่ยเขาปลื้มนะครับภูมิใจ
นะครับแล้วก็ประกาศให้เลยว่านี่เรากำลังทำหน้าที่ของเรา ผลที่ปรากฏออกมาเนี่ยตัวเลขออกมาแล้วนะครับ ปรากฏว่าพื้นที่ตรงนั้นอ่ะมันอยู่เอาเป็นว่าห่างจากอิหร่านเนี่ย 2,000 ไมล์นะครับอันนี้เราต้องดูกันว่าโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันโหดขนาดนี้ ส่วนใกล้กับศรีลังกา เรือรบศรีลังกาเข้าไปช่วยค่ำคืนในวันนั้นน่ะพบศพลอยอยู่ตรงนี้ประมาณ 87 ศพนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยช่วยมาได้ประมาณ 32 ตัวเลขนี้นะครับแล้วที่เหลือสูญหายไปเอาละครับนี่คือเหตุการณ์ที่มันยกระดับขึ้นมา คนนี้หน้าจอนี่คือพีทเฮเซก พีทเฮเซก เมื่อสักครู่นี้นะคือพีทเฮเซกนะฮะ ครับทีนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าการทำสงครามแบบนี้นะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งรบกันที่ไหนมีการสูญเสีย แต่ท่าทางและความภูมิใจ ความเรียกว่าลำพองที่เข้ามาแถลงเนี่ยมันบอกอะไรหลาย ๆ อย่างว่าสหรัฐกำลังไล่บทขยี้นะครับอิหร่านแม้กระทั่งในทะเล แล้วก็ข้อมูลที่พีทเฮเซกได้เติมขึ้นมาก็คือว่าขณะนี้เราได้ทำลายเรือรบของอิหร่านไปแล้ว 20 ลำ ครับ แถมตรงนี้ตรงที่ว่าเฮ้ยมันแปลกเว้ยเพราะเรื่องนี้ทรัมป์ก็แถลงก่อนนะครับว่าภารกิจที่เข้าไปทำตรงนี้เนี่ยสิ่งแรกเลยเราจะจัดการกับกำลังทางทะเลของอิหร่านเขาบอกนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยสิ่งที่กำลังทำอยู่นี่ก็คือการจัดการกับฐานทัพนะครับฐานยิงของอาวุธมิสไซล์ต่างๆ ของอิหร่าน ครับ ซึ่งเขาก็ทำจริงๆนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นล่าสุดแล้วก็เป็นไปตามที่คุณตีมพูดสถานการณ์เนี่ยมันร้อนแรงขึ้น ตอนนี้ร้อนแรงขึ้นแล้วใช่ไหม ถูกต้องครับครับ โดยเฉพาะไอ้ตัวบิโดที่ไป เฉพาะไอ้ตัววิดีโอตัวนี้นะครับซึ่งขออนุญาตแถมเป็นข้อมูลจริง ๆ ว่าแสนยานุภาพของทรสหรัฐเขาเนี่ยเขาเหนือกว่าจริง ๆ อันนี้ไม่ได้มาบลัฟกันนะครับไม่ได้มาปรามาสกัน แต่สิ่งที่สหรัฐได้ดิพลอยกำลังเข้าไปในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยบกเรืออวกาศนะครับอากาศ บกนะครับน้ำและใต้น้ำ เพราะใช้เรือดำน้ำไงไอ้ตัวบิโดที่ใช้เรือดำน้ำ วันนี้เราเห็นที่ในจอเนี่ยนะครับมันคือสิ่งที่เราเห็นที่น่ากลัวก็คือไอ้ที่เราไม่เห็น ไอ้ที่เราไม่เห็นคืออะไรฮะ ข้างบนเนี่ยนะครับอธิบายคุยกันสนุกมันมีตาทิพย์อยู่ทั้งหมดนะครับเห็น ดาวเทียม ดาวเทียมแต่สูงกว่าดาวเทียมไปอีกสหรัฐเนี่ยเพิ่งเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งตั้งหน่วยบัญชาการใหม่นะครับชื่อ Space Command ดูแล อวกาศ ตัวเลขที่ผมจำไม่ผิดนะครับคือ 300 กิโลเมตรขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีลูกตา ดูอยู่ทุกที่นะครับดักอัดเสียงที่ใครพูดอะไรยังไงแม้กระทั่ง walkie talkie ฮะ มันถูกเก็บเป็นข้อมูลไว้ และแถมสุดท้ายไอ้ที่มันกบดานอยู่ใต้ทะเลโอ้น่ากลัวนี่คือสิ่งที่เราไม่เห็นเอาละครับ งั้นก่อนที่จะไปที่อาจารย์จ้านะอีกนิดหนึ่งคราวนี้อิหร่านก็บอกว่าเราสามารถที่จะคุมช่องแคบฮอร์มุสได้ 100%นั่นหมายความว่าเรือผ่านเข้าออกไม่ได้ ยกเว้นถ้าเขาให้อนุญาตถึงจะไปได้นะ แต่เขาบอกตอนเนี้ยเรือน้ำมันไม่ต้องคิดเลยที่จะผ่านเข้าออก ถ้าใครฝ่าฝืนยิงเผา เอาละครับ พูดอะไรก็พูดได้ นะครับ เดี๋ยวรอพิสูจน์กัน เพราะทรัมป์ก็บอกต่อมาทันทีว่าทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเรือที่จะผ่านทั้งหมดแทงเกอร์เรือสินค้า เดี๋ยวเรือรบสหรัฐจะเอสคอร์ตให้ คือจะประกบไปให้นะครับ หรือจะให้การคุ้มครอง หมายความว่าอาจจะยิงลงมาจากฝั่ง อาจจะใช้โดรนใช้ทางอากาศควบคุมให้คุ้มกัน เอาเป็นว่าขณะนี้รอการพิสูจน์อยู่ แล้วใครจะไปกล้าล่ะครับ เหตุผลที่เรือน้ำมันอาจารย์จ้าที่เขาไม่ยอมไม่กล้าผ่าน เพราะว่าบริษัทประกันของพวกเรือน้ำมันเหล่านี้บอกเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยเราไม่รับประกันแล้วนะ ไม่ประกันนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่ประกัน แล้วก็ทำให้เรือเขาไม่กล้าเข้าเจ้าของเรือนึกออกไหมฮะเขาบอกไม่กล้าเข้าไม่กล้าผ่าน แต่สหรัฐบอกเอางี้แล้วกันนอกเหนือจากบอกว่าจะใช้เรือคุ้มกันใช่ไหมครับ ครับ อเมริการัฐบาลอเมริกาบอกว่างั้นเราประกันให้ เอาละครับ ไอ้เนี่ยโอ้โหมันจะประกันได้นานแค่ไหนอะครับ ทรัมป์เขาก็ใจดีนะครับ อ่ะ ได้พูดตรงนี้ออกมา แต่ผมยังไม่เห็นเรือลำไหนไปเลยนะครับ รอดูอยู่ว่าใครจะเป็นลำแรกนะครับ คราวเนี้ยมันก็เลยทำให้อุปทานของน้ำมันเนี่ยมันแน่นอนช็อตคุณผู้ชมเราเคยคุยเรื่องนี้มาแล้วเมื่อวานนี้นะครับ ครับ แต่ตัดภาพมาที่ประเทศไทยอาจารย์จ๊ะ ครับผม คือรัฐบาลก็ยังไม่นิ่งเนาะ
ก็ นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว ความยังไม่นิ่งความหมายคือของผมคือ ฮะ มันยังไม่ชัดเจนว่าสรุปแล้วเนี่ยพรรคการเมืองไหนจะได้เป็น ครับ รัฐบาลใครจะเป็นรัฐมนตรีอะไร ชัด ยัง เจ ไง นแล้ว ยังไม่ รอแอคชั่นอย่างเดียวนี่เดี๋ยวผมจะพูดต่อ ยังไง อ้าว ชัด คือตอนนี้นะ ฮะ การเมืองไทยกับ ฮะ อเมริกัน ครับ เหมือนกันเดะ เหมือนกันในมิติไหน เอารู้ไหมใครใหญ่ สหรัฐ เมื่อวานนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ผมย่อมาการเมืองภายในประเทศของอเมริกันกับเรา ครับ เมื่อวานนี้สภาซีเนต อืม มีความพยายามที่จะจำกัดอำนาจประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ถูกครับ สุดท้ายแล้วเอาอยู่ไหมครับ เอาไม่อยู่ ไม่อยู่ครับ เพราะนั้นกลไกทางการเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกาวันนี้ใครจะด่าทรัมป์ยังไง แต่ตัวแทนของประชาชนชาวอเมริกันนะครับ ที่เรียกว่าสภาสูง ซึ่ง Senate เขามาจากการเลือกตั้ง Senate สภา เขาบอก วุฒิสภา กูจะแบ็กอัพประธานาธิบดีของกูมึงมีปัญหาไหม อืม แบบเดียวกับประเทศไทยวันนี้พรรคสีน้ำเงินคุมเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แบบเดียวกันเป๊ะ อืม รู้ไหมใครใหญ่ อเมริการู้ไหมว่าทรัมป์ใหญ่ อืม ประเทศไทยรู้ไหมครูใหญ่ใครใหญ่ คุณครับ นี่แบบเดียวกันก๊อปปี้กัน อ้าว อย่างที่ไม่ต้องนัดกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่า การเมืองนะครับที่บอกว่าทรัมป์คุมสภาพไม่ได้ อืม ผมบอกว่าทรัมป์ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า อย่างน้อยที่สุดในตอนนี้ไม่จริงว่ะ เพราะตอนแรกข่าว เพราะเรามีข่าวบอกว่า แหมสมาชิกสภาของสหรัฐไม่เอากระทำเกิดความแตกแยก ถูก ผมไม่สนใจใครแยก ใครให้ข่าว ผมสนใจเสียงโหวต สุดท้ายเขาโหว เสียง ต โหวตออกมาเอาทรัมป์ไม่อยู่ ก็แปลว่าวันนี้นะครับในทางการเมืองสหรัฐอเมริกาแบ็กอัพทรัมป์เต็มที่ ในทางการเมืองนะ เพราะฉะนั้นไอ้ใครที่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะไปติดลมแบบสงครามเวียดนามสภาไม่เอาด้วย ตอนนี้ยังครับ ตอนนี้ยังอนาคตข้างหน้าอีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้ยังก่อน เพราะนั้นตอนนี้ในทางการเมืองนะครับ นายกอนุทินกับทรัมป์ก็เหมือนกันได้ไฟเขียว เพราะอะไรครับ เดินหน้า เขาได้ความชอบธรรมจากการเลือกตั้งครับ อืม ใครจะบอกว่าเป็นการเลือกตั้งแบบไหนก็แล้วแต่ ครับ แต่พลังของที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยอำนาจในการตัดสินใจอนาคตประเทศเนี่ยมันสูงแบบนี้ อืม ผู้นำเป็นยังไงประชาชนในชาติก็ต้อง ยอมรับไป ก็ต้องยอมรับฮะเพราะเราเลือกของเราเอง อืม เพราะฉะนั้นผมอยากจะรีวิวตรงนี้ก่อนว่า ครับ เราเสพข่าววันนี้เนี่ย ครับ นะครับ ผมเห็นครับเอาละเรื่องแสนยานุภาพ อืม ทางทหารเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอาวุธ ครับ แต่ในเรื่องสัญญะทางการเมืองแล้วก็ใครจะกล้าปฏิเสธไหมครับว่าวันนี้เนี่ย อืม สภาอเมริกันไม่อยู่ข้างทรัมป์ก็เสียงโหวตมันชัดน่ะ อืม นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อืม ผมก็ต้องบอกว่าวันนี้นโยบายทางการเมืองของสหรัฐวันนี้เดินหน้าลุยเต็มที่ เพราะนั้นอย่าได้แปลกใจครับ ไม่มีหรอกครับ คุณจะมามนุษยธรรมอะไรกันในภาวะแบบนี้ ก็แสดงว่าถ้าสภาเซเนตเขาเห็น ผมจะ ด้วย บอก ทรัมป์ ว่า ก็ต้องลุยต่อใช่ไหม ไอเรือรบที่จะถูกยิงนะ มันจะไม่ใช่ลำสุดท้าย มันจะมีแต่จะโดนยิงเพิ่มมากขึ้น จริงไหมฮะ ถูกต้องครับจันจะข้อมูลเป๊ะนะครับ อ่า ตรงนี้ ถอนไปนิดนึง อ่าฮะ สิ่งที่สสของเดโมแครตนะครับ ครับ เคยออกมาบอกว่าเฮ้ยทรัมป์คุณไม่ได้ขออนุญาตสภานะ อืม คุณไปทำเนี่ยสงครามเนี่ย ผิดกฎนะ ผิดกฎนะ ผิดรัฐธรรมนูญ อ้าวเราก็คอยดูนะครับ เอาละการเมืองอเมริกันเป็นยังไง และในที่สุดเนี่ยเมื่อถึงเวลาต้องโหวตอย่างที่อาจารย์จะพูดนะครับ ไอ้สังคมในการเมืองอเมริกันเนี่ยเมื่อยังไงก็แล้วแต่ถ้าอเมริกาได้ประโยชน์แล้วเนี่ยเขาพร้อมที่จะโหวตให้กัน อืม เท่ากับว่าขณะนี้เนี่ยให้อำนาจให้เสรีในการปฏิบัติกับทรัมป์เต็มที่ไอ้เรื่องขออนุญาตสภาเอาไว้ก่อนเห็นไหม เองลุยไปก่อนอย่างงี้ เองลุยไปก่อน นี่คือเรื่องน่าชมนะครับ เรื่องน่าชมเชยสังคมของเขานะครับอันนี้ของเขาอันนี้ซึ่งเขาก็ได้รับจันทานุมัติมานะครับ ใช่ แล้วมันเป็นอย่างนั้นมันนับที่มือยก ใช่ครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ว่าแล้วของเราล่ะสภาไทยอ่ะ อ่า นะครับเดี๋ยว ซึ่งภายในเดือนนี้ใช่ไหม จะมีการ อ้าว โหวตประธานสภาและรัฐมนตรีแล้ว ก็วันนี้กก นาย ตรับรองสสหมดแล้ว วันนี้คุณอนุทิน โอเค พาภูมิใจไทยไปรายงานตัวหมดแล้ว พูดตรงๆนะ ฝ่ายบริหารเนี่ยพร้อมมาก อืม คำว่าพร้อมมากคือพร้อมที่จะเดินหน้ากระบวนการในการเลือกประธานสภา ฮะ ในการตั้งรัฐบาล ครับ คราวนี้ขาดอีกฝ่ายเดียว อันนี้ผมก็ต้องถามตรงๆนะ ครับ ฝ่ายค้านเพราะว่า
บ้านเราเป็นประชาธิปไตยระบอบรัฐสภา อ่า แม้ว่าฝ่ายบริหารผมจะบอกว่ารู้ไหมครูใหญ่ เรียบร้อย แต่เราก็ต้องการฝ่ายค้านนะครับที่เข้ามาช่วยกันทำงานด้วย ยังไม่รายงานตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเข้ามาท้วงติงมาให้ข้อเสนอแนะ ถ้าฝ่ายบริหารใช้มาตรการอย่างเช่น ราคาน้ำมันแพงอะไรต่าง ครับ ๆ ถ้ามาตรการของฝ่ายบริหารมันไม่เข้าท่า ครับ เราก็ต้องการความคิดเห็นของฝ่ายค้านมาทำหน้าที่ตรงนี้ ครับ ถูกไหมฮะ ฮะ รวมถึงคุณจะตรวจสอบอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรคุณก็ทำของคุณไป ระบบเราก็จะเดินอย่างนี้คำถามง่ายนิดเดียวทำไมต้องไปรายงานตัววันที่ 9 วัน พ ที่ รุ่งนี้วันที่ 8 ก็รายงานตัวได้ แต่ทำไมไปรอวันที่ 9 เฮ้ย คุณเป็นสสนะเว้ย คุณต้องพร้อมปฏิบัติหน้าที่ 24 ชั่วโมงสิวะ แล้วนี่มันคือจุดสตาร์ทนะ นี่คุณกำลังจะตำหนิฝ่ายค้าน ผมตำหนิทั้งสองฝ่ายสีน้ำเงิน วันนี้ก็ต้องรีบตั้งรัฐบาลนะครับ วันนี้เนี่ยต้องชัดเจนแล้วว่า โอเค ใครเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ใครบ้างแถลงข่าวเลยครับ โอเค เพราะอะไรครับ เพราะวันนี้ประเทศชาติรอไม่ได้ ได้ครับ ผมเรียนคุณทินนะครับ เรือของอิหร่านออกมาปฏิบัติการในน่านน้ำสากลห่างจากประเทศตัวเอง 2,000 ไมล์ ครับ เราก็ต้องตั้งคำถามเหมือนกันว่า มึงมาทำไมแถวนี้ เอาผมก็ต้องถามอิหร่านด้วย โอเค มึงมาทำไมแถวนี้ โอเค เราลองคิดดูว่าถ้ากองทัพเรือไทย ฮะ เอาเรือฟริเกตเรา ออกไป 2,000 ไมล์ทะเล ไปอยู่อีก เอาไปแถวเนี่ยไปแถว ญี่ปุ่นนะ มหาสมุทร ไป อินเดียเนี่ยเอาใกล้ๆพื้นที่เนี่ย อ่า แล้วโดนยิงจมเนี่ยเราก็ต้องตั้งคำถามว่าเอา เราไปทำอะไร แล้วทรไทยไปทำอะไร โอเค เพราะฉะนั้น ฮะ ผมถึงบอกว่าประเด็นคือจุดเกิดเหตุน่ะมันไม่ได้ไกลจากภูเก็ตนะครับ ผมบอกให้พี่แป๊ะก็นึกภาพออกไอ้จุดที่ยิงตรงหน้าน้ำศรีลังกาลองเอาแผนที่มาดูก็ได้ ลากมาเลย ไม่ได้ไกลจากภูเก็ต โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าไฟเนี่ยมันมาไหม้อยู่ขอโทษนะ อีกไม่กี่ไมล์ทะเลก็ภูเก็ตแล้ว เดี๋ยวมันก็เข้าหัวเกาะสุมาตราแล้ว ครับ ได้ครับ โอเคครับ อาจารย์จ้า ทั้ง ขออนุญต ฝ่ายสีน้ำเงินและฝ่ายสีส้ม อย่าเชงกันครับวันนี้ อย่า ป เช็ ระกาศตั้งรัฐบาลให้เร็ว เอา สี อย่าง ส้ นี้ มก็เริ่มทำงาน เอาอย่างนี้ เดี๋ยว ครับ ผมจะมีโอกาสถามคุณรังสิมันต์โรม ฮะ ว่าทำไมไม่ไปรายงานตัวทำไมต้องรอวันที่ ฮะ 9อะไรก็ว่าไป ฮะ เดี๋ยวจะถามให้นะอาจารย์ ครับ จ้า ผม แต่ผมขออนุญาตนิดนึงฮะ ครับ เพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าวุฒิสภาสหรัฐลงมติ 53 ต่อ 47 เสียง สนับสนุนให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เดินหน้าปฏิบัติการทางทหารต่ออิหร่านต่อไปได้ อันนี้คือตัวเลขนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับ เราพูดถึงประเทศไทยเราพูดถึงสหรัฐแล้ว พูดถึงอิหร่านบ้าง ตัวเต็งที่จะเป็นผู้นำคนใหม่ของอิหร่านณตอนนี้เขาบอกว่าเป็นลูกชายของอดีตผู้นำสูงสุดที่ถูกสังหารไปนะฮะก็คือคุณโมจตาบาคามาเนอีลูกชายของคุณอายาตอละอาลีคามาเนอีแล้วเขาบอกคนนี้เป็นสายเหี่ยวด้วย ถ้าขึ้นมาเป็นผู้นำคนต่อไป สายเหี่ยวแบบนี้สถานการณ์มันจะไม่จบง่ายๆ ใช่หรือไม่และคำถามสำคัญอีกหนึ่งคำถามครับ ถ้าช่องแคบฮอร์มุสโดนปิดไปอย่างนี้ ราคาน้ำมันในประเทศไทย คุณผู้ชมทุกท่านที่ชมรายการอยู่นะครับที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะมีโอกาสหรือเปล่าที่เราจะเติมน้ำมันลิตรละ50 บาท 60 บาท 70 บาท ไม่รู้เท่าไหร่นะฮะพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อครับ ส้มสายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ คัดเกรดคุณภาพ สดจากสวนถึงมือ เปลือกบาง เนื้อแน่น หวานฉ่ำ วิตามินซีสูง สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ไกลส่งให้ถึงมือ ส้มสาย แชมป์เซียนขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาแชมป์ ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ
ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงในช่วงนี้ครับยังอยู่กับอาจารย์จ๊ะธนพรศรียากูลนะครับแล้วก็ท่านพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนะฮะอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะฮะคำถามต่อไปนี้ถามท่านตรงๆเลยอิหร่านตอนนี้ตัวเต็งที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำคนต่อไปก็คือลูกชายของอายาตอลลอฮ์อาลีคาเมเนอีก็คือชื่อว่าโมจตาบาคาเมเนอีแล้วเขาบอกคนนี้เป็นสายเหี่ยวซะด้วยเป็นตัวเต็งนะขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วก็สายเหี่ยวแน่นอนฮะก็คงจะดำเนินเจตนารมณ์ของการสู้รบกับสหรัฐแบบเข้มข้นและรุนแรงเพราะเขาเป็นสายเหี่ยวท่านนิพัฒน์มองไงครับ ถูกต้องครับ มันมีช่วงว่างเว้นอยู่นิดนึงตอนที่คาเมนีอีเสียชีวิต ครับ พร้อมทั้งทีมงานนะครับ ดูรายละเอียดหน่อยนะครับ ผมเองก็มาอ่านที่หลังว่า เฮ้ย ผู้บัญชาการกองกำลังคุดส์นะครับเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ฮะ ทั้งหมดวันนี้ตายหมดเลยนะครับ ไปหมดเลย เช้าวันนั้นน่ะ ครับ อิสราเอลเปิดเผยว่าทิ้งไปในเช้าวันนั้นประมาณ 30 ลูก เพื่อให้แน่ใจว่าตายยกหลัง ขอโทษที่ใช้คำนี้นะครับ เอาละครับ มันเกิดสูญญากาศอยู่พักหนึ่ง เราก็ต้องเข้าใจอิหร่านว่าเป็นประเทศที่ปกครองด้วยเหมือนกับตัวบุคคลนะครับ เรื่องที่ผู้นำของเขาเนี่ยคาเมนีเนี่ยนะครับที่เสียชีวิตไปเนี่ยอยู่มา 36 ปี ครับ ความเป็นตัวตนของผู้นำสูงสุดของอิหร่านเนี่ยเขาคือผู้แทนของพระเจ้า ครับ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจการนำพาประเทศและประชาชนชาวอิหร่านทั้งหมดเนี่ยเขาทำในนามของพระเจ้า ครับ นี่คือเราต้องเข้าใจเขาก่อน ใช่ มันไม่ใช่นิติบัญญัติบริหารตุลาการ อะไรแบบนี้นะค ถ้า รับ เราต้องเข้าใจแก่นแท้ ว่า เป็นยังไง ตัวตนเขาเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นมีการเลือกผู้แทนอินเทอริมคือขั้นกลางเอาไว้นิดนึงก่อน ครับ อาราฟี ครับ นะครับ ซึ่งอาราฟีก็แทบจะไม่ยอมปรากฏตัวเลย วันนี้นะเอ่ยชื่อใครเนี่ยไม่มีใครกล้าปรากฏตัวนะครับ เพราะ กลัวจรวดลงนะครับ เอาทีนี้เอาละเช่นเวลามาน่าจะสักไม่ถึง 48 ชั่วโมง เขามีสภาอยู่สภาหนึ่งมี 88 ท่านนะครับ สภาผู้เชี่ยวชาญอะไรก็ไม่รู้ ทั้งหมดเนี่ยเขาก็เต็งคัดกันมา ในที่สุดเนี่ยนิ้วมันมาชี้ไปที่เนี่ยครับมชตาบาเนี่ย มชตาบา ซึ่งเป็นลูกขณะนี้อายุ 54 หรือ 56 อะไร ครั เนี่ย บ การเลือกตัวคนคนนี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นสายเหี่ยว ครับ ซึ่งขอเดินตามรอยเท้าพ่ออมันคือการบ่งบอกว่าสภาของอิหร่าน ทีมผู้ปกครองทั้งหมด ต้องการให้ทั้งคนผู้นำคนนี้นำเราไปสู่การต่อสู้ ครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ครับ เพราะว่าถ้าได้อีกคนอื่นมา ซึ่งอาจจะมีแนวที่ว่าพิราบกันแล้วกัน หรือว่าแนวที่ยังดูไม่ออกไอ้นั้นก็ว่ากันไป ก็เราก็จะมองที่ทางออกเลย แต่เมื่อถ้าเป็นคนนี้เนี่ยคนนี้จะสั่งรบนะครับ เพราะฉะนั้น สายเหี่ยว สายเหี่ยว ซึ่งก็ทำให้เราประมาณการเห็นได้ว่าเฮ้ยเขาจะไม่คุกเข่านะครับ ซึ่งมีคนประกาศมาแล้วว่าอิหร่านเองจะไม่คุกเข่าต่อสถานการณ์นี้นะครับจะ ไม่ยอมว่างั้น ไม่ยอม เถอะ แพ้ ไม่ยอมว่างั้นเถอะ ไม่ยอมแพ้เพราะฉะนั้นมันก็ได้คำตอบมาหนึ่งข้อว่าเฮ้ยเขาไม่พร้อมที่จะเจรจานะ และเขาพร้อมที่จะสู้ แต่ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนะฮะอาจารย์จ๊ะท่าน ครับผม เอกนิพัฒน์ครับอย่างนี้ฮะก็คือเมื่อวานนี้ อ่ะ นะวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมานะครับท่านเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านประจำประเทศไทยนะครับท่านดรนัทเซเรดินไฮดารีนะครับท่านได้แสดงทัศนะต่อสถานการณ์ความขัดแย้งกับสหรัฐนะครับโดยหวังให้นายกรัฐมนตรีของไทยนี่แหละครับช่วยผลักดันให้สหรัฐยุติสงครามเพื่อป้องกันผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนหน่อยครับเชิญครับ These are clear instances of war crimes and crimes against humanity, and urgent action of the United Nations is required to seize the same and bring to justice the perpetrators. I know that His Excellency Mr. Onutin is a very professional politician. I hope that he has mentioned to the U.S. ambassador that the United States and Israel should stop this war. ก่อนที่จะไปที่อาจารย์จ๊ะวิเคราะห์การเมืองไทยแล้วก็บทบาทของท่านอนุทินในสถานการณ์แบบนี้นะครับท่านนิพัฒน์ครับเอาอย่างนี้ ท่านบอกว่าถ้าสมมติผู้นำคนใหม่เป็นสายเหี่ยวจริงใช่ไหมฮะต้องการสารต่อเจตนารมณ์ของการต่อกรกับสหรัฐต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ครับ แล้วท่าทีของท่านเอกราชทูตพูดมา
เหมือนกับว่านะฮะเหมือนกับว่าผมไม่ได้ไปจัดท่านนะฮะแต่เหมือนกับว่าเอ๊ะอยากจะต้องการหาทางออกแบบสันติใช่หรือไม่ที่ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้ มันเป็นการแบ่งบทกันเล่นนะครับในสถานะวิกฤตทางเนี้ยนะครับกำลังรบก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป ครับ แต่เอกอัครราชทูตนี่ครับคือหน้าที่ของเขาและพูดแบบเนี้ยทูตอิหร่านที่อยู่ในประเทศต่างๆ ผมก็เชื่อว่าพูดแพทเทิร์นเดียวกันนะครับมันคือการแสดงท่าทีที่ให้สังคมโลกเข้าใจเขาเรียกร้องความสันติภาพนะครับให้หยุดยิงพูดแบบเนี้ยนะครับมันเป็นหน้าที่ของเขา อ๋อ ที่จะต้องพูดแบบนี้ เป็นบทบาทของ เป็น ท่าน บ ทู ท ต บาทของเขาซึ่งเป็นบวกนะครับแถมทิมนิดหนึ่งแถมทินนิดหนึ่ง เชิญครับท่าน สำหรับไทยกับอิหร่านเนี่ยอยากบอกทุกท่านนะครับที่ชมรายการตรงนี้อยู่เนี่ยเรามีความสัมพันธ์กันมาเนี่ย420 ปีนะครับ ใช่ ไทยกับอิหร่าน ครับ ครับ เป็นอะไรที่พิเศษไม่รู้จะพูดยังไงพ่อค้าชาวเปอร์เซียแล่นเรือมาแล้วเข้าไปที่อยุธยานะครับ แล้วก็มารับราชการนะครับ สนองพระเดชพระคุณ ครับ เพราะว่าเป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องการค้าขาย มีความรู้ในเรื่องคณิตศาสตร์ทำบัญชีเป็นล่องเรือเป็นมีความรู้ต่างๆ เข้ามาทำงานให้กับสถาบันกษัตริย์ในอยุธยา ครับ แล้วก็ได้รับความไว้วางใจ คนคนนั้นนะครับ ชื่อเอาละแป๊บเดียว นึกไม่ทัน ไม่เป็นไร ในที่สุดตำแหน่งที่สูงที่สุดเนี่ยเขาคือจุฬาราชมนตรีคนแรกของแผ่นดินสยาม 420 ปีแล้วเชคอามัด อ๋อเชคอามัด ครับขณะนี้หลุมศพท่านเนี่ยอยู่ที่สถาบันราชภัฏที่อยุธยาคือจะพูดอะไรกันเนี่ยนะครับเราก็เข้าใจกันว่าเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันหมดนะกับสหรัฐนะครับแล้วก็อิหร่านเมื่อวานนี้ผมถือว่าท่าทีตรงนี้ซอฟต์มากนะครับแล้วก็เราก็ตามดูอยู่ มันก็เกิดความเข้าใจกันเห็นอกเห็นใจกันพอสมควรตรงนี้ครับ จริงๆผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วไม่มีใครปรารถนาที่จะให้มันมีสงครามหรอกนะครับไม่มีใครปรารถนาให้จะมีความขัดแย้ง ครับ แต่บางทีมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้พอหลีกเลี่ยงไม่ได้ปุ๊บสุดท้ายท้ายสุดแต่ทางออกจะเป็นยังไงตรงนี้มากกว่า ครับ ว่าเราจะไปยังไงต่อถูกต้องไหมครับ ครับ อ่ะท่านเอกท่านทูตท่านก็พูดชัดเจนว่า ครับ ท่านอนุทินนะฮะหวังว่า ครับ ด้วยความที่ท่านก็เป็นคนที่มีทักษะมีความสามารถในการ ครับ เจรจาในการพูดคุยก็ท่านก็ฝากสารมาถึงท่านอนุทินนะ ฮะ ท่านทูตบอกว่ายังไงก็อาจจะ ครับ ฝากสารไปที่ท่านทูต ครับ สหรัฐประจำประเทศไทย ครับ ว่าไอ้สงครามนะกับอิสราเอลกับ ฮะ สหรัฐที่มาถล่มอิหร่านเนี่ยมันอาจจะ ครับ ต้องหาทางยุติกันแบบสันติหรือเปล่าอา ครั จา บ รย์ ผม จ๊ะ ก็เป็น อาจารย์จ๊ะมองบทบาท ก็ ของท่านอนุทินยังไงตอน ถ้า นี้ คุณอนุทินทำได้อย่างนั้นเนี่ยรางวัลโนเบลไพรส์เนี่ยไม่หนีไปไหนหรอก ผมก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ แต่โจทย์ก่อนที่คุณอนุทินเนี่ยจะไปทำหน้าที่นั้นเนี่ยวันนี้ก็ต้องถามก่อนในทางกฎหมายเนี่ยคุณอนุทินทำได้หรือเปล่า คุณอนุทินยังเป็นนายกในรัฐบาลรักษาการ ยังไม่สามารถที่จะ รัฐธรรมนูญไทยเขียนว่าไง รัฐธรรมนูญไทยเขียนว่าในช่วงรัฐบาลรักษาการเนี่ยห้ามผูกพันประเทศ ครับ ไม่ว่าเรื่องไหนทั้งนั้น ครับ นี่ผมเอาแล้วเรื่องนี้มันเป็นนโยบายสำคัญนะครับ เพราะนั้นผมถึงบอกว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบผลการเลือกตั้งครั้งนี้ กระบวนการตรวจสอบผลการเลือกตั้งทำไปเลย ผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกทำไปเถอะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ครับ เราได้เห็นแล้วว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับมิตรสหายซึ่งมีประวัติศาสตร์คู่กับประวัติศาสตร์ประเทศของเรามายาวนานที่พี่แป๊ะบอก400 ปีเนี่ยเขาก็เห็นว่าเฮ้ยศักยภาพผู้นำของเราเนี่ยน่าจะมีบทบาทในการคลี่คลายสถานการณ์นี้ได้ เพราะนั้นในเมื่อเพื่อนของเรามีความเชื่อมั่นในศักยภาพของประเทศของเรา ครับ ผ่านตัวผู้นำของเราเนี่ย ครับ สิ่งที่จำเป็นตอนนี้ก็คือว่าเฮ้ยทำกระบวนการทางกฎหมาย ซึ่งมันยังคาราคาซังอยู่ทำให้มันเรียบร้อยซะเราจะได้เล่นบทบาทนี้ได้ และบทบาทนี้มันไม่ได้เป็นประโยชน์แค่อิหร่านกับอเมริกานะครับ ครับ เอาเข้าจริงผลลัพธ์เนี่ยมันคือประโยชน์ของคนไทยทุกคนนะครับผมถึงบอกไงไอ้เรือยิงตอร์ปิโดมันห่างจากภูเก็ตไม่กี่ร้อยกิโลนะฮะเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมถึงได้เรียนย้ำนะครับว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยผมบอกเลยว่าพรรคสีน้ำเงินวันนี้คุณอนุทิน เงื่อนไขที่คุณอนุทินต้องการเนี่ยกกตครบหมดแล้วเพราะคุณอนุทินบอกว่าให้ รับร ก อง ก ก่อน ตประกาศรับรองผลก่อน กระบวนการในการจัดตั้งรัฐบาลขั้นที่ 2 3 4 5 มันจะตามมา มันจะตามมา แต่วันนี้เนี่ยนะฮะผมก็ต้องเรียนไปทางพรรคสีน้ำเงินว่ามันจะช้าไม่ได้นะครับท่านบอกคือเสียงท่านเนี่ยขาดลอยอยู่แล้ว ท่านจะเอาพรรคไหนมาร่วม มันจะมาลังเล มันจะมาเอาขอโทษนะ เอาพรรคนี้
ไม่เอา เอาไว้ พรรค คานพักนี้ อ่า ดึงการตัดสินใจออกไป อ่า ผมคิดว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนอาจจะเข้าใจนะครับ และเข้าใจว่าโอเค การเมืองมันก็เข้าใจกันได้นะครับ เรื่องของการจัดสรรอำนาจจัดสรรกระทรวง แต่วันนี้เนี่ยนะครับราคาน้ำมันจะขึ้นวันไหนก็ไม่รู้ กองทุนน้ำมันเราในช่วงรัฐบาลรักษาการเนี่ยถามว่าถ้าเงินมันหมด รัฐบาลรักษาการปัจจุบันถ้ายังอยู่ในสถานะนี้นะคุณจะเอาเงินจากไหนมาเติมมันติดล็อกกันไปหมดนะครับค่าครองชีพค่าน้ำค่าไฟกระทั่งค่าข้าวแกงมอเตอร์ไซค์พี่วินมอเตอร์ไซค์เราเดือดร้อนกันหมด เพราะฉะนั้นนะครับผมถึงเรียนว่าฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยก็ต้องเร่งรัดตรงนี้เอาเหลี่ยมทางการเมืองเนี่ยเอาไว้ใต้โต๊ะก่อน วันนี้ต้องทำงานนะครับเพื่อประโยชน์ของชาติก่อน รีบจัดตั้งรัฐบาล ถูก รีบ ขณะ โหวต เดียวกัน ประธานสภารีบโหวตนายก ฝ่ายค้านก็ต้องรีบทำหน้าที่ ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยวันนี้นะถึงผมจะบอกว่ารู้ไหมใครใหญ่สีน้ำเงินเป็นคนกำหนด แต่เราก็มีฝ่ายค้านที่เข้มแข็งเพราะมีเสียงตั้ง120 เสียง และบรรยากาศแบบนี้นะครับที่เราต้องการฝ่ายค้านที่เข้มแข็งมาทำงานคู่ขนานกันนะครับบางประเด็นเป็นผลประโยชน์ของชาติก็ ครับ ร่วมมือกัน ครับครับ นะครับแต่ประเด็นไหนที่มันทักท้วงกันก็ฟาดกันให้เต็มที่นะครับเพราะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ผมคิดว่าสิ่งที่เราจะต้องจำเป็นที่สุดในขณะนี้คือเรื่องนี้ งั้น นะ นะ ค ค รั รับ บงั้นผมถามต่ออาจารย์ ครั จ๊ะ บ โอเคอันนี้มิติทางการเมืองเดี๋ยวผมจะได้ถามคุณรัง ครั สิ บ มันต์โรมแน่นอนว่าสุดท้าย ครับ ทำไมต้องเลือกที่จะดีเลย์ในการที่ไปรายงานตัว คือ นะครับ เขาอาจจะไม่ได้ดีเลย์นะ เพียงแต่ว่าข ไม่ อ ว่า เหตุผลว่า ถ้าจะเลื่อนการรายงานตัวเนี่ยจากวันจันทร์ที่ 9 มาเป็นวันศุกร์ที่ 8 เนี่ยมันเกินความสามารถหรือเปล่า ถึงขยับขึ้นมา คือผมทราบดีครับ เดี๋ยวก็จะมีคำอธิบายว่าไม่เป็นไรครับ เพราะอีก 15 วันรัฐธรรมนูญกำหนดขั้นตอนอยู่แล้วผมเข้าใจ แต่มันเป็นการแสดงความกระตือรือร้นในฐานะท่านเป็นสมาชิกรัฐสภา เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ครับ ในเมื่อวันนี้เนี่ยนะครับประเทศชาติของเราเนี่ยได้รับผลกระทบแน่ๆอย่างน้อยราคาน้ำมันขึ้นแน่นอน แสดงว่าอาจารย์จ๊ะมองว่าเอาอันนี้การเมืองวางไว้ก่อนนะครับ ขอมาต่อที่ราคาน้ำมันหน่อยพูดถึงราคาน้ำมันขึ้นแน่นอนใช่ไหมครับ ขึ้นอยู่แล้วครับ 15 วันตรึงไว้ แต่ ดีเซ ขึ้ ล นยังไง 15 วัน เนี่ยนะครับ ผมก็ต้องเรียนย้ำนะ ขึ้นยังไงก็ยังดีกว่าไม่มีใช้นะครับ อันนี้มันต้องขึ้นแน่ แล้วอาจารย์จ๊ะคิด ๆก็อย่างที่พี่แป๊ะบอกว่าเรือยังไม่กล้าผ่านช่องแคบพอมุดสักลำเดียว อ่า นะครับแต่สหรัฐอเมริกาก็กำลังเดินเกมอยู่ ครับ ซึ่งผมไม่รู้หรอกนะว่าใครจะเชื่อหรือเปล่าที่บอกว่ามีการรับประกันยังมีเรือรบไปคุ้มกัน อันนี้ผมไม่รู้เพราะว่าผมก็ไม่ใช่คีธแฮกเซต โอเค นะฮะแต่ดูจากข่าวอเมริกาก็กำลังใช้กลยุทธ์นี้คราวนี้ผมย้อนกลับมาที่ผู้นำอิหร่านนิดเดียว โอเคสั้น ผมไม่ได้มีประเด็นเรื่องใครเป็นผู้นำอิหร่าน เพราะนั่นเป็นสิทธิอันชอบธรรมของอิหร่าน ๆครับ แต่แค่บอกว่าไม่ว่าใครจะเป็นผู้นำเนี่ยนะครับ ครับ ตอนนี้มันเป็นหน้าศึกหน้าสงคราม อีกข้างหนึ่งเนี่ยคุณก็รู้อะทันทีที่อิหร่านจะเลือกผู้นำใหม่ทั้งทรัมป์ทั้งเนทันยาฮูบอกว่าจะเป็นใครไม่รู้ ใครเป็นผู้นำใหม่ก็หวาดเสียวทุกราย อืม ก็แสดงว่าปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐในรอบนี้อะมีทุกมิตินะครับสไนเปอร์รอบสังหารอะไรมา ทิ้ ค ง รบ ระเบิด ชุเต็มแม็กซ์ไม่สนกฎกติกาใด ๆ ทั้งสิ้น โนสนโนแคร์ แล้วมันจะไปจบที่ยังไง ในมุมของอาจารย์จ๊ะสั้นๆนิดเดียวจะไ ก็ ลับไปที่ท่าน ด้วยศักยภาพทหารด้วยไฟเขียวที่ทรัมป์ได้จากวุฒิสภา ก็ต้องเดินหน้าถล่มฮะ อ่า ที่พูดเนี่ยผมไม่ได้บ้าสงครามนะ แต่ผม ครับ พูดตามเนื้อผ้าขณะนี้ว่า ครับ แมนเดตของวุฒิสภาเนี่ยมันทำให้ทรัมป์เนี่ยนะครับยังสามารถนะครับเล่นเกมนี้ได้นะครับจนกว่าแมนเดตจะเปลี่ยนไป โอเค ซึ่งถ้าพูดถึงเสียงนะครับ เสียงของแมนเดตเนี่ยฝ่ายอิหร่านก็ต้องไปรณรงค์ในแผ่นดินอเมริกา คุณจะล็อบบี้จะอะไรกันก็สุดแท้แต่ ครับ เพื่อทำให้แมนเดตนี้มันเปลี่ยน โอเค นะครับแต่ถ้าแมนเดตยังเป็นเสียงอย่างที่คุณเล่า บอกตัวเลขไปเมื่อกี้ 53 ทรัมป์ก็ต้องจัดเต็ม อย่างนี้อาจารย์จ๊ะบอกราคาน้ำมันขึ้นแน่ ครับ ท่านนิพัฒน์คิดว่ามันจะขึ้นมากน้อยแค่ไหนเอาทุกคนมองว่ามันขึ้น ท่านมองว่ามันขึ้นถูกต้องไหมฮะราคาน้ำมันหลังจากนี้ ผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องนี้นะครับ แต่ก็เห็นว่าเอ้ยวันก่อนนายกอนุทินสั่งแล้วให้ตรึงราคาดีเซลไว้ 29.94 นะครับเป็นเวลา 15 วัน ใช่ ขณะนี้ผ่านมา 2 วันแล้วเหลือ 13เหลือ 13 วัน อืม เอาเป็นว่า เอาตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะไปเติมเหมือนกันนะครับ หลังจากนี้ส่วนนะครับราคาโลกเนี่ย ฮะ ดูจากทีวีบ้างอะไรบ้างก็เห็นว่ามันขยับขึ้นกันแล้ว แต่ดูองค์ประกอบนิดนึง ครับ
โรงงานกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในซาอุดีอาระเบีย ครับ นะครับขณะนี้ถูกจรวดของอิหร่านลงแล้ว แล้วปิดทำการ แล้วปิดแล้วโรงที่สองนะครับระดับโลกที่อยู่ในคูเวตจรวดของอิหร่านลงแล้ว ก็ปิดแล้วเอาละครับไอ้ดีมานด์ซัพพลายเนี่ยมันเป็นอะไรอัตโนมัติอยู่แล้ว ผมก็เชื่อว่ามันเป็นไปตามนั้นนะครับแล้วเอาเป็นว่าวันนี้เราเอา 10 วันที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับที่เหลือเอาตรงนี้ก่อน 29.94 นี่แล้วผมเชื่อว่ามันก็จะต้องเป็นไปตาม กลไกตลาด กลไกตลาด อย่างนี้คุณผู้ชมขออนุญาตพักสั้นๆ ครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อพูดคุยกันต่อนะครับเดี๋ยวจะได้ถามคุณรังสิมันด้วย ว่าตกลงทำไมไม่ไปรายงานตัว ไม่ ก่อนหน้านี้ ขยับขึ้นมาเร็วหน่อยได้ไหมอย่างน้อยมันเป็นการแสดงความกระตือรือร้น เดี๋ยวมาฟังคำตอบจากคุณรังสิมันโรมนะครับแล้วเดี๋ยวเราวิเคราะห์กันต่อสุดท้ายสุดท่านนิพัฒน์มองว่าเกมเนี้ยสงครามเนี่ยมันจะยืดเยื้อนานแค่ไหน แล้วเราจะต้องได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับฉีกกรอบอร่อยกับโรตีกรอบจิ๋วหอม หวานทานเพลิน แค่ฉีกซองก็พร้อมอร่อยแล้ว หวานกำลังพอดีคำเดียวไม่เคยพอ พิเศษสุดปกติถุงละ 49 บาท วันนี้ 3 ถุงเพียง 100 บาท ต้นตำรับจังหวัดสตูล อร่อยเพลินแถมได้ช่วยชุมชน มีจำนวนจำกัดสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลัง อ่านอีบุ๊กสนุกๆ ทำตารางเรียนออนไลน์ฟรี ค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ herodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะ น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดี สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมากันต่อนะครับถกประเด็นในช่วงนี้ครับ อยู่กับท่านนิพัฒน์ทองเล็กนะฮะ รวมถึงอาจารย์ธนพรศรียางกูลนะครับ อาจารย์จ๊ะนะคุณผู้ชม เดี๋ยวตอบคำถามอาจารย์จ๊ะก่อนว่า ไอเรือของอิหร่านเนี่ยทำไมไปอยู่แถวๆใกล้ๆศรีลังกาอย่างนี้ฮะ มีข้อมูลจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของศรีลังกานะครับท่านวิจิตทาเฮรัตนะฮะ ท่านบอกว่าเรือรบของอิหร่านลำนี้เนี่ยกำลังเดินทางกลับจากพิธีสวนสนามกองเรือนานาชาติประจำปี 2026 ณ เมืองวิสาขาปัตตนมทางตะวันออกของประเทศอินเดีย เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยมีประเทศเข้าร่วมทั้งหมด 74 ประเทศนะฮะ 74 ประเทศเข้าร่วมซึ่งรวมถึงสหรัฐและอิหร่านครับ ในเวลาต่อมากองทัพเรือของศรีลังการับแจ้งว่าเรือลำดังกล่าวเนี่ยเกิด
ประสบอุบัติเหตุ ทางศรีลังกาก็เลยส่งเรือและเครื่องบินของรัฐบาลเข้าไปปฏิบัติการช่วยเหลือสุดท้ายคุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องที่เป็นข่าวแล้วนะครับก็มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยๆเนี่ย87 ราย แล้วก็มีผู้ที่รอดชีวิต32 ราย แต่ลูกเรือทั้งหมดเนี่ยคือ180 นายนะที่อยู่บนเรือลำนี้นะครับเพราะฉะนั้นยังมีจำนวนหนึ่งที่สูญหายไปนี่คือเหตุผลทำไมเรือลำนี้ไปอยู่ตรงนั้นนี่คือเขาอธิบายแบบนี้นะฮะอาจารย์นะครับข้อเท็จจริงยังไงเดี๋ยวก็ต้องมีการตรวจสอบตรวจทันกันต่อไปคำถามต่อมาครับท่านนิพัฒน์เอาแบบตรงๆเลยท่านนิพัฒน์คิดว่าการรบครั้งเนี้ยจะยืดเยื้อไหมฮะเวลาผมพูดยืดเยื้อผมหมายถึงว่าหลายๆเดือนเป็นปีอย่างนี้นะฮะโอเคครับสิ่งที่ทรัมป์ได้พูดเมื่อ 24 ชั่วโมงที่แล้วบอกว่าไอ้อาวุธมหาปลัยของสหรัฐเนี่ยยังมาไม่ถึงโอเคนะครับแปลว่าสหรัฐเนี่ยเตรียมเผด็จศึกแล้วก็มันคือวันนี้นะครับที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนนี้นี่ก็เป็นท่าทีของสหรัฐแล้วก็ไปพ่วงด้วยท่าทีที่แกเคยพูดไว้ว่า4 สัปดาห์ไอ้คำพูดพวกนี้เชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับไม่เป็นไรเราก็เอามาคลุกรวมกันทั้งหมดผมเดาได้ว่าสหรัฐก็ต้องการเผด็จศึกอันนี้ให้เร็วที่สุดเพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงมากในวันนี้นะครับแล้วพอมีข่าวอยู่เช่นกันว่าอาวุธในจำนวนของสหรัฐเนี่ยจำนวนที่มีอยู่ในสต็อกเนี่ยมันก็พร่องไปเยอะพอสมควรนะครับตรงนี้เอาเป็นว่าตัวเลิกเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ยากนิดหนึ่งแต่มันน่าจะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขอย่างนี้ครับเงื่อนไขอะไรครับเงื่อนไขที่ทั้งหมดเนี่ยมันจะจบลงตามที่สหรัฐและอิสราเอลต้องการคือเปลี่ยนระบอบอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะวันนี้เนี่ยผู้ชนะเนี่ยนะครับผมพูดว่ากำลังกันแล้วกันหรือว่ากำลังได้เปรียบอยู่ในเรื่องสัญญานุภาพเนี่ยทหารเขาเรียกว่ากำลังเป็นผู้ควบคุมสนามรบหมายความว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นคนบงการได้หมดนะครับจะเอาอะไรไงไว้ทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะอยู่บนเงื่อนไขตรงนี้ตรงที่ว่าสหรัฐกับอิสราเอลจะพอใจแค่ไหนควบคุมได้หรือไม่ควบคุมได้หรือไม่เสร็จได้หรือไม่ครับตรงนี้เอามันก็จะไปตอบอีกทีหนึ่งเว้นนะครับเมื่อไหร่อย่างไรวันนี้เนี่ยดูท่าทีเราต้องคุยกันตรงนี้ให้เข้าใจนะครับว่าคำพูดของเนทันยาฮูเนี่ยที่บอกว่านี่คือ40 ปีที่เรารอมามันเป็นเรื่องจริงครับมันมีความขัดแย้งเขาเคยเป็นเพื่อนรักกันนะครับอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยแล้วมาแตกคอกันในเรื่องของบทบาททางศาสนาและผู้นำตอนที่เกิดหลังปฏิวัติอิหร่าน1979ครับนี่คือท่าทีของอิสราเอลแล้วก็คงเข้าใจตรงกันว่าเจ้าภาพในการเปิดศึกครั้งนี้มันคืออิสราเอลและสหรัฐมีคนบอกด้วยซ้ำไปว่าอิสราเอลน่ะคือคนจุดไฟขึ้นก่อนแล้วก็ไปลากเอาสหรัฐมาช่วยแต่อิสราเอลก็บอกเฮ้ยสหรัฐเป็นคนมาชวนผมก่อนนะเอาละครับตรงนี้ไม่รู้ข้อเท็จจริงคืออะไรจับมือใครดมไม่ได้แต่มองจากหน้างานแล้วทั้งหมดเนี่ยเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เราต้องยอมรับว่าอิสราเอลจะนะครับถ้าอิหร่านยอมตามที่ว่านี่โอเคไม่มีเรื่องของนิวเคลียร์นะครับมีทีมเข้าไปตรวจนะครับจาก IAEA เข้าไปตรวจแล้วเฮ้ยไม่มีขีดความสามารถที่จะผลิตมิสไซล์อีกนะทั้งหมดเนี่ยอยู่ในสภาพแทบจะเป็นประเทศสลาดเลยถ้าเขาทำได้วันนี้ก็ต้องทำแบบนี้นะครับแล้วอิหร่านถ้ายอมตามแบบนี้แล้วทั้งหมดเนี่ยมันก็จะพูดกันรู้เรื่องกลับมาประเด็นตรงนี้ว่าผลประโยชน์ที่ได้เนี่ยอิสราเอลจะยืนหนึ่งเลยนะครับในภูมิภาคนั้นไม่มีใครที่จะมาทาบเงาเขาได้อีกเลยแต่เผื่อใจไว้ทีนี้นิดนึงผมไม่ได้สรุปว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะมีซีโร่ซัมเกมนะครับหมายความว่าโอ้โหแพ้กับชนะไปเลยอิหร่านเขาก็มีเขี้ยวเล็บเขายังมีบริษัทลูกอีก3 บริษัทมีฮามาสนะครับมีเฮซบอลเลาะห์มีฮูตีและเพิ่มนะครับว่าวันนี้เนี่ยใครก็ตามที่ศรัทธาในแผ่นดินเกิดของเขาเชื่อในพระเจ้าแล้วก็บอกว่าพระเจ้าสั่งให้ผมลงมือเรื่องการก่อการร้ายการก่อเหตุอะไรต่างๆเหล่านี้นี่คือองค์ประกอบในการคิดครับถ้าจะบอกว่าโอเคหยุดยิงเหมือนอเมริกาเอาระเบิดปรมาณูไปทิ้งญี่ปุ่นมาเซ็นสัญญาแล้วหยุดเลยอันนั้นไม่ใช่ผมยืนยันนะครับไอ้คำว่ายืดเยื้อเนี่ยมันจะมีแต่จะไปเกิดที่ไหนอย่างไรมันเป็นเรื่องของความแค้นนะครับอันนี้ต้องพูดกันตรงๆเพราะลักษณะ
ของความขัดแย้งในภูมิภาคอย่างนั้นนะครับ เรื่องของโลนวูฟ ใช่ ใช่ไหมครับไอหมาป่าเดียวดายเนี่ย ที่อ้วกขี้ของอ้วกคนเดียว ไม่ต้องสังกัดองค์กรอะไรเลย เอาระเบิดผูกตัวแล้วเดินเข้าไป สิ่งต่างๆ เหล่านี้เผื่อใจเอาไว้หน่อย ว่าจะมี เผื่ออีกนิดนึงที่ท่านทูตอิหร่านพูดมาเนี่ยผมคิดในเชิงบวกนะครับ อยากจะบอกได้ว่าท่าทีของท่านที่ออกมาแบบนี้เนี่ยท่านก็พยายามจะบอกกับเรา หรือท่านไม่พูดนะครับ แต่เราต้องเข้าใจว่าขอความคุ้มครอง อย่างนี้คุณผู้ชม ผมให้คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์กันต่อ สแกน QR Code หน้าจอนะครับ ใน YouTube ไปที่ Terror Digital Facebook ไปที่ถกไม่เถียง เดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อ วิเคราะห์กันต่อในประเด็นนี้ ครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ มีการเรียกร้องที่สหรัฐแล้วนะครับ ไม่ได้เรียกร้องว่าให้แบบยุติอะไรนั่นคือ ครับ เซเนตเข้าโหวตกันไปแล้วนะครับ ฮะ แต่เรียกร้องให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ส่งลูกชาย ครับ ไปรบที่อิหร่าน ครับ แต่ลูกชายยังไม่ไปเพราะเขาบอกว่าสูงเกินกำหนดสูงเท่าไหร่ล่ะมันสูงเกินกว่ากำหนด นี่แหละเป็นแฮชแท็กตอนนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ที่สหรัฐอเมริกาอย่างหนักหน่วงเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติม ครับ ในออนไลน์รวมถึงพูดคุยกับคุณรังสิมันต์โรมด้วยนะครับ ขอบคุณทั้งสองท่านในทีวี ครับสวัสดีครับ ทั้งหมดนี้ก็ต้องไปเถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา I Herb You ชูการ์ฟรีชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You ชูการ์ฟรีด้วยนะ อยากมีบ้านนึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android I Herb You ชูการ์ฟรีชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You ชูการ์ฟรีด้วยนะ I Herb You ชูการ์ฟรีชุ่มคอนี่คือ ปล่อยเขารอ ไม่ได้ขนาดนั้นนะมิติใหม่ของการทำรายการ ก่อนสักหน่อย ออนใหม่ปะเนี่ยขออนุญาตคุณผู้ชมฮะขออนุญาตคุณผู้ชมฮะสุดๆฮะเมามันทีมงานผมกำลังจัดตั้งร้านอยู่นะฮะจัดตั้งร้านอยู่นี่คุณเอากระดาษผมไปไหนเนี่ยมาคุณผู้ชมฮะเรียกเข้ามาครับเรียกเข้ามานะครับเมื่อกี้นี่มี breaking news ข่าวด่วนเข้ามานะคุณผู้ชมครับหนึ่งข่าวเข้ามานะฮะน่าจะเป็นข่าวที่ทำให้เราสบายใจได้นิดนึงนะเกี่ยวกับเรื่องของราคาน้ำมันนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวทางด้านของท่านนิพัฒน์ทองเล็กจะมาอัปเดตนิดนึงครับพอดีเมื่อกี้นี้พูดคุยกันนะฮะระหว่างเดินไปทำธุระส่วนตัว นะกำลังกลับเข้ามานะครับแล้วก็น่าจะเป็นข่าวที่ถ้าเป็นจริงนะฮะเป็นจริงเนี่ยก็อาจจะบรรเทาความตึงเครียดเกี่ยวกับเรื่องของราคาน้ำมันได้จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอทางด้านคุณนิพัฒน์กลับมาพูดคุยนะครับรวมถึงอาจารย์จ๊ะด้วยนะครับและอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับไอ้เรื่องวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางก็คือมีแฮชแท็ก Send Baron นะฮะ Send คือแปลว่าส่ง
แบรนก็คือเป็นชื่อลูกชายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะฮะว่าแฮชแท็กนี้นะครับที่เขากำลังแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ของสหรัฐนะครับว่ามันเกิดขึ้นด้วยประเด็นใดอะไรยังไงคุณผู้ชม อะไรนะ เข้ามากันนะฮะมา มา แหม่ ลุยกันต่ออาจารย์จ๊ะ ทำเสียงน่ากลัวมากเลยมา นี่อาจารย์จ๊ะไม่ได้ติดไมค์นะฮะ ครับ ที่พูดมานี่คือเสียงไม่ใช่ไมค์ ฮะ เสียงโดยที่ไม่ต้องมีไมค์อ๋อนี่สรุปก็มีไมค์อยู่ดีนะฮะ ครับ โอเค พร้อมยังทีมงาน ครับ ครับผมมาเข้ามายังกลับเข้ามาครับช่วงออนไลน์ของถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับรับชมทางเทโรดิจิทัลนะฮะใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมที่เข้ามาณตอนนี้ยังไม่ได้โหวตให้เรานะรบกวนช่วยโหวตให้หน่อยได้ไหมครับเราอยากทราบความคิดเห็นของท่านนะครับคุณคิดว่าหลังจากนี้ราคาน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้นหรือไม่พุ่งแน่นอนไม่พุ่งไม่แน่ใจนะครับโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับอยากทราบความคิดเห็นของคุณผู้ชมณตอนนี้คิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์ที่เราติดตามตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับที่มีการโจมตีแล้วก็สังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับ2ท่านนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะครับรองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูลนะครับรวมถึงท่านอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับท่านพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนะครับอยู่กับเราต่อเนื่องกันยาวๆเดี๋ยวมาพูดคุยวิเคราะห์กันเพิ่มเติมยังมีหลากหลายประเด็นนะครับที่ยังเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ตะวันออกกลางนะฮะรวมถึงตัดภาพมาที่ประเทศไทยเรื่องของการเมืองไทยนะฮะว่าท่าทีของเราควรจะวางตัวอย่างไรนะเมื่อหลายปีก่อนถ้าผมจำไม่ผิดก็เกิดเหตุระเบิดที่สุขุมวิทซอย 71 นะเข้าใจว่ามีการเตรียมการเพื่อที่จะก่อการร้ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่เป็นการระเบิดและรู้สึกจะเป็นชาวอิหร่านนะครับไม่ได้บอกว่าโอเคเป็นชาวอิหร่านไม่ใช่เผอิญเขาเป็นสัญชาติอิหร่านนะวันนั้นนะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมท่านนิพัฒน์บอกกับผมกับอาจารย์จ๊ะเมื่อสักครู่นี้นะฮะบอกว่ามีข่าว breaking news เข้ามาล่าสุดที่ท่านติดตามถ้าเป็นจริงถือว่าเป็นข่าวที่น่าจะบรรเทาเรื่องของราคาน้ำมันได้ประมาณหนึ่งหรือเปล่าเอาข่าวอะไรฮะท่านฮะเพื่อการตรวจสอบนะครับเพื่อตรวจสอบร่วมกันแล้วก็คุณตินก็จะได้เช็คด้วยตรงนี้มันมี breaking news ที่ออกมาว่าผบ.กองกำลังปฏิวัติพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน IRGC เนี่ยได้ประกาศมาแล้วเรื่องเรือที่จะผ่านฮอร์มุสไม่ได้คือเรือสหรัฐเรือของสหภาพยุโรปและก็เรือของอิสราเอลมันก็คือการผ่อนคลายใช่ไหมครับแล้วก็ผมก็คิดว่าผู้นำของอิหร่านเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดอยากจะหาศัตรูอะไรให้มันมากไปกว่านี้สรุปแล้วไอ้ช่องแคบฮอร์มุสที่เราพูดคุยกันอยู่บอกว่าเฮ้ยมีการควบคุมแล้วปิดแล้วใครผ่านมายิงใครผ่านมายิงเนี่ยที่สหรัฐต้องบอกว่าโอเคถ้าเรือน้ำมันจะผ่านเดี๋ยวสหรัฐเนี่ยจะคุ้มกันให้ประกันบริษัทประกันไม่ประกันใช่ไหมสหรัฐประกันให้กลับกลายเป็นว่าท่านนิพัฒน์บอกว่าล่าสุดทางอิหร่านเป็นคนบอกเองบอกว่าเอาอย่างนี้ไอ้ช่องแคบฮอร์มุสที่มันเป็นเส้นทางเส้นเลือดสำคัญของการลำเลียงน้ำมันน่ะเอาเป็นว่าถ้าเรือสัญชาติอเมริกาเองไม่ต้องมาเรือสัญชาติ EUสหภาพยุโรปเองไม่ต้องมาสัญชาติอิสราเอลเองไม่ต้องมาแต่ถ้าเป็นสัญชาติอื่นได้หมดความหมายคืออย่างนี้ถูกต้องครับตรวจสอบนะครับตรวจสอบนิดหนึ่งตรงนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสร้างสรรค์อิหร่านเองก็บริหารความพึงพอใจของชาวโลกเหมือนกันเพราะว่าไม่งั้นตัวเองเป็นผู้ร้ายนะครับเพราะว่าน้ำมัน1 ใน 5ของโลกและยังมีแก๊สอีกที่จะต้องผ่านเพราะฉะนั้นนี่คือการเลือกปฏิบัตินะครับที่ชัดเจนข้อมูลเพิ่มเติมนะนี่เข้ามาแล้วนะขอบคุณทีมงานด้วยนะฮะอาจารย์จ๊ะนิดเดียวสั้นๆครับผมกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านก็คือ IRGC บอกว่าช่องแคบฮอร์มุสซึ่งเป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเรือที่สำคัญของโลกปิดกั้นเฉพาะเรือจากสหรัฐอิสราเอลยุโรปและพันธมิตรตะวันตกอื่นๆเท่านั้นแล้วคำพูดของท่านนะบอกว่าเราเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าตามกฎหมายและมติระหว่างประเทศในยามสงครามสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านจะมีสิทธิ์ควบคุมการผ่านช่องแคบฮอร์มุสเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะควบคุมและเขาบอกว่า ตอนนี้เรือของสหรัฐอิสราเอลยุโรปและพันธมิตรของตะวันออกอื่นๆเองไม่ต้องมาไม่ต้องผ่านที่เหลือผ่านได้โอเคเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้นะครับเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้นะนี่คือข่าว breaking news เข้ามาเสริมที่ท่านนิพัฒน์ทองเล็บพูดมาสักครู่นี้นั่นหมายความว่าเขาไม่อยากจะเป็นศัตรูกับทุกคนแน่นอนครับเพราะว่าวันนี้เขาก็ต้องบริหารนะครับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่ว่าเนี่ยไม่งั้นทุกคนก็จะโกรธและเกลียดเขาหมดนะครับผู้ที่ใช้น้ำมันหลักตรงนี้คือจีนนะครับมันมีญี่ปุ่นมีเกาหลีนะครับที่ใช้ตรงนี้อยู่แล้วก็อินเดียเอาเป็นว่าผม
เติมนิดนึงนะครับกายภาพของฮอร์มุสตรงนี้นะครับเพื่อจะได้นึกออกกันว่านั่นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะ ส่วนที่แคบที่สุดเนี่ยมันคือประมาณ 33 กิโลเมตร ฮะ นะครับส่วนที่กว้างที่สุดก็ประมาณ 50 กิโลเมตร ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับการเลือกปฏิบัติตรงนี้ที่จะให้ใครผ่านได้ไม่ได้ วันนี้อิหร่านบอกว่าเดี๋ยวอ้วกคุมทีนี้อเมริกาจะทำยังไงนะครับกับอิสราเอลที่ตัวเองโดนห้ามอยู่ะ แต่ รับ คนอื่นไปได้ คนอื่นไปได้เอาละครับนี่คือการสร้างประเด็นปมปัญหาให้ แต่ถือว่าเป็นการผ่อนคลายสำหรับประเทศอื่น ครับ ๆนั่นหมายความว่าอาจารย์จ๊ะถ้า ครั ม บ องในมิติการเมือง ครับ เขาก็ต้องหาพวก ก็เป็นเรื่องปกติฮะก็ไม่ได้มีอะไรแปลกสำหรับผมเป็นผมก็ทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าในสภาวะแบบนี้เราต้องเข้าใจนะครับว่าอเมริกาเนี่ยเขายังดำรงความมุ่งหมายนะครับ อย่างน้อยที่สุดในระยะสั้นเนี่ยนะครับ ก็คือการเน้นไปที่ยุทธวิธี ครับ นะครับจะระเบิดให้ลาบเพื่อที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในอิหร่าน ครับ สิ่งที่อิหร่านทำอยู่ในขณะนี้ก็คือว่านะครับในทางยุทธวิธียุทโธปกรณ์เนี่ยนะครับอาจจะเป็นรอง แต่สิ่งที่อิหร่านกำลังจะใช้ก็คือว่าใช้การต่อสู้ทางการเมืองนะครับการต่อสู้ทางการเมืองก็คือว่าเฮ้ยแสวงหามิตรให้เยอะนะครับแล้วจำกัดศัตรูให้น้อยนะครับเพื่อที่จะเอาพลังของมิตรที่เยอะนี่แหละนะครับเอามาเป็นตัวคานกับยุทธวิธีทางการทหารของอเมริกานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นจะบอกว่าเป็นข่าวดีของเราต้องเฮกันเลยไหมก็ถือว่าก็พอบ รรเทาได้บาง พอหายใจ หายใจได้ โล่งในระดับหนึ่งแต่เชื่อผมเถอะครับในสภาวะแบบนี้เนี่ยแม้นหวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสับผมไม่ได้บอกว่าเราจะไปรบกับอิหร่าน ครับ เพราะเราไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วเราก็เป็นมิตรที่ดีต่อกัน ครับ เราก็ไม่ไปรบกับอเมริกา ครับ แต่ไอ้ข้างๆบ้านเรานี่แหละขณะที่ทั้งโลกเนี่ยไปสนใจนะครับกำลังถล่มเตหะรานกันอะไรกันเนี่ยข้างบ้านเราเนี่ยนะครับ ตัวดี กัม ร พู อบ ชา สา ใช่ ม ไหม นี่แหละรอบสามนี่แหละ กัมพูชาใช่ไหม ทั้งเผาป่าทั้งโน่นนี่นั่นเราก็เห็นอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ ครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยผมยังยืนยันว่าวันนี้เนี่ยนะครับท่าทีของอิหร่านออกมาอย่างนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีแน่ๆนะครับแล้วมันจะดียิ่งขึ้นนะครับถ้าข้อเสนอของท่านเอกอัครราชทูตอิหร่านประจำประเทศไทยเนี่ยได้รับการพิจารณานะครับจากรัฐบาลใหม่ซึ่งควรจะเข้ามาทำงานให้เร็วที่สุดนะครับเพราะนั้นอันนี้มันก็เป็นผลดีกับนอกจากผลดีกับชาวโลกแล้ว มันก็เป็นผลดีกับประเทศไทยด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับไอ้โจทย์ข้างๆบ้านเราเนี่ยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเราอย่าไปลืมเพราะไอ้ข้างบ้านเราเนี่ยของจริงนะครับ อาจารย์จ๊บเสริมมาที่อาจารย์จ๊บพูดนะฮะท่าน ครับ ท่านอาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือเปล่าไม่ ครั แน่ บ ใจแต่ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับท่านรองโฆษกกองทัพบก ฮะ นอกรอบนะครับ ครั ถา บ มว่าสถานการณ์เป็นยังไง ค ใช่ รั ไหม บ เพราะเราก็ไปยุ่งเรื่อง ครับผม อื่นใช่ไหมผมก็ถามคือท่านก็บอกกับผมนะฮะท่านก็บอกว่าตอนเนี้ยคือทุกคนอยู่ในฐานที่ตั้งและไม่ประมาทเลย แล้วก็มีการเติมเข้าใจว่ามีการเคลื่อนไหวเพื่อที่จะเตรียมการอะไรบางอย่างหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไทยเองเราก็ไม่ประมาทเช่นเดียวกันท่านนิพัฒน์มีข้อมูลตรงนี้ไหมฮะเอานี่กลับมาที่ไทยกัมพูชาแล้วนะ โอเคเติมของอาจารย์จ๊ะ คือมันสัมพันธ์กันไง สัมพันธ์กันแน่นอน สัมพันธ์กันจริง ผมชอบอาจารย์จ๊ะก็บอกว่าข้างบ้านเราอะตัว ครับ ดีคำว่าตัวดีมันคือไม่ดีคุยกันไม่เข้าใจแล้วเวลาชมใครว่าตัวดีเนี่ย แปลว่าไม่ดี จริงๆว่าไม่ดีนะครับโอเคกลับมาตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับในทางทหารตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการเสริมความมั่นคงอยู่ตลอดเวลา เราเองเราก็ต้องทำนะครับเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางเห็นไหมครับ แล้วก็ปรับบังเกอร์อะไรต่างๆ เหล่านี้หน้าที่ใครหน้าที่มันไม่มีการปล่อยนะครับสายกัมพูชาก็ทำในลักษณะนี้ ผมดีใจนะครับที่มีการเปิดประเด็นตรงนี้ขึ้นมา และโฆษกกองทัพบกก็บอกกับเรานะครับเอาเป็นว่า alert นะครับยังตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ครับ สำหรับผมแล้วพูดเสมอว่าสถานการณ์ไว้ใจไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งหนึ่งที่ชัดที่สุดในขณะนี้เนี่ยลักษณะการก่อกวนด้วยการเผาป่าเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเราได้เห็นและสื่อก็นำเสนอเยอะแยะไปหมดเลยว่าเอาละมันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงนะครับว่าหยุดยิงกันแล้วจะต้องไม่ทำอะไรยังไงเผาป่ามันเป็นเรื่อง
ไฟเกิดขึ้นเองหรือเปล่า อ่า โธ่เขารู้กันหมดนะครับ ว่าไอ้จุดสันดาบน่ะมันมาไม่ถึงนะครับ แกน่ะเผาตลอด แล้วเผาไปเผามาควันกลับไปหาตัวเองนะครับ เราก็หัวเราะกัน เอาเป็นว่าก็ยังมีความเคลื่อนไหว ครับ อยู่ตลอดเวลาในลักษณะรบกวนนะครับ ก่อกวนสร้างความรำคาญอะไรก็แล้วแต่ เอาละครับ เราก็ต้องเผชิญกับมันนะครับ แล้วทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนตลอดในวันนี้เนี่ยไม่มีนะครับเรื่องที่จะลดลาวาศอก ใช่ นะครับ ใช่ครับ เขาก็ยังเข้มกันอยู่ เอาเป็นว่าทนหน่อยนะครับเรื่องควันนะครับที่เขาพยายามจะเผาอะไรเข้ามาตรงนี้ เขาพยายามก่อกวนแหละ ก่อกวน แล้วเรา นะครับ เราไม่ประมาทเพราะว่าเขาจะหาจังหวะ ครับ จังหวะที่เราอาจจะเผลอ ใช่ไหมอาจารย์จ๊ะเผลอปุ๊บแล้วมัน ก็แหงอยู่แล้วฮะ มาสร้างสถานการณ์แต่ตอนเนี้ยพี่ใหญ่เขากำลังลบเพราะพี่ใหญ่ไม่รู้ ไอตอนลบกันนี่แหละโคตรหน้า กัง โคว ล ตรหน้ากังวลเลย อ่าฮะ นะครับ คุณเคยได้ยินไหมสมัยก่อนมีศัพท์ในวรรณคดีเรื่องอีเหนา ย่องตอด ย่อง นะครับ ต่อ พฤติกรรมย่องตอด เป็นแบบนี้ ต้องระวังต้องระวัง ต้องระวังนะฮะแล้วผมเรียนนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ครับ สิ่งที่อันนี้ผมก็ต้องเรียนไปถึงกระทรวงกลาโหมแหละ ซึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะพูดคุยเรื่องกระทรวงกลาโหมในประเทศไทยด้วยนะ ฮะ ว่าตกลงใครจะเป็นรัฐมนตรี เอาในทางวิชาการ ฮะ วันนี้กระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าก็ต้องฝ่ายวิชาการของกระทรวงเนี่ยก็ต้องติดตามรูปแบบการทำสงครามของอเมริกากับอิหร่าน ครับ อันนี้ในทางวิชาการจริงๆนะครับ ครับ รูปแบบหนึ่งที่เราเห็นแน่ๆก็คือว่าอาวุธราคาถูกแต่สร้างได้เยอะ ครับ แต่ทำลายล้างได้ศูนย์ที่เราบอกว่าโดรน โดรน นะฮะผมจะบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ครับ ศักยภาพของเด็กน้องๆนิสิตนักศึกษาที่เรียนอยู่ในสถาบันอาชีวะ ครับ เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยด้านวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเนี่ยของ ครับ เราเนี่ยโดรนแบบเนี้ยรับรองครับสร้างได้เดือนละเป็นหมื่นลำเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมถึงได้ยกบอกว่าข้างๆบ้านเราเนี่ยรอบที่แล้วก็แสดงให้เห็นว่าก็ใช้โดรนแบบนี้เหมือนกัน ครับ นะครับวันนี้เนี่ยนะครับเราเนี่ยควรจะนะครับ ครับ เขาเรียกว่าเตรียมนะครับแม้นหวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสับนะครับเราอาจจะไม่มีเงินไปซื้อฝูงเครื่องบินอีกเป็นหมื่นล้าน ครับ นะครับแต่ DIY โดรนแบบนี้ซึ่งน้องๆที่เรียนวิศวะเรียนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยรับรองทำได้ทุกมหาวิทยาลัย ครับ ทำได้ทุกสถาบันอาชีวะ เรื่องนี้ควรจะผลักดัน ครับ เรื่องที่สองนะครับไปปลดล็อกนะครับกฎระเบียบอะไรที่ทำให้อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเราเนี่ยมันโตได้ในประเทศอื่นยกเว้นในประเทศไทย เช่น กรณีรถถังรถเกราะของชัยเสรีเนี่ยฮะ ครับ ซึ่งเราก็ได้รับการยอมรับไปเป็นอุปกรณ์ของ UN ของหลากหลายประเทศ แต่น่าแปลกใจอยู่ในประเทศไทยน้อยเหลือเกิน เอาละมันจะเกิดจากอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าไอ้กฎระเบียบที่มันไปทำให้เรื่องแบบนี้นะครับ แทนที่เราจะได้ใช้โอกาสนี้ ครับ ยกระดับอุตสาหกรรมนี้เพื่อแสดงให้เห็นถึงการพึ่งพาตัวเอง ครับ นะครับเพราะถึงเวลาหน้าสิวหน้าขวานนะทิน ครับ ของแบบนี้มันไม่ใช่ยาดมใช่ไหม มาวันนี้ คุ ซื้ ณ อได้ อยา เล ก ย จะคุณซื้อได้เลย เพราะนั้น โอเค ตรงนี้ต่างหากที่ผมคิดว่ากระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ควรจะต้องมีแนวนโยบายเตรียมเอาไว้นะครับ เพื่อรองรับรัฐบาลชุดใหม่ เพราะเรื่องนี้มันช้าไม่ได้ อยู่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านต่อไปแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะคุยประเด็นนี้นะฮะแต่ก่อน ครับ ที่จะไป ผม ตรงนั้นมีความเคลื่อนไหวจากอิหร่าน ครับ เกี่ยวกับกรณีที่สหรัฐไปจมเรือของอิหร่านนะครับคุณผู้ชมครับที่ยิงตอร์ปิโดใส่นะฮะรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านนะครับคุณอับบาสอารักชีนะบอกว่าสหรัฐอเมริกาจะต้องเสียใจอย่างสุดซึ้งกับแบบอย่างที่ตนได้สร้างขึ้น หลังจากเรือดำน้ำสหรัฐจมเรือของอิหร่านนะครับคำกล่าวของท่านรัฐมนตรีท่านนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่รัฐบาลอิหร่านยอมรับว่าเรือรบจมในมหาสมุทรอินเดีย ท่านอารักชียังบอกด้วยนะสหรัฐได้ก่ออาชญากรรมทางทะเลห่างจากชายฝั่งอิหร่าน 2,000 ไมล์เรือฟรีเกตซึ่งเป็นแขกของกองทัพเรืออินเดีย บรรทุกลูกเรือเกือบ 130 นายถูกโจมตีในน่านน้ำสากล โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าจำคำพูดของผมไว้ สหรัฐจะต้องเสียใจอย่างสุดซึ้งกับสิ่งที่สร้างขึ้น ฟังแล้วแปลว่า เรือที่ติดธงสัญชาติอเมริกันหนาวหมดเอาผมพูดตรงๆนะ ไม่จบแน่ และไม่ใช่เรือรบด้วยนะ
นะครับเพราะเราอย่าลืมนะครับว่าเรือเนี่ยทุกลำในโลกใบนี้นะครับเรือที่ถูกกฎหมายเนี่ยเขาต้องมีสัญชาติ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครเคยดูหนังนะเรื่องอินิกมาเรื่องอะไรเนี่ยนะครับหนังฮอลลีวูดเรื่องสงครามเรือสอยเรือขนสินค้าเนี่ยเราอาจจะได้เห็นนะครับอันนี้ผมพูดตรงไปตรงเราอาจจะได้เห็นปฏิบัติการของฝ่ายอิหร่านนะครับต่อเรืออาจจะเป็นเรือขนส่งสินค้าซึ่งติดธงอเมริกันหรือติดธงพันธมิตรของอเมริกันอันนี้ก็ต้องคอยติดตามดูนะครับเพราะอย่างที่ผมเรียนแล้วฮะว่าวันนี้เนี่ยใครที่อาจจะเกิดไม่ทันสงครามโลกครั้งที่2ครับไม่เคยเห็นอะไรนะยุทธนาวีนะครับว่าเฮ้ยมันต่อตีกันยังไงในการรบทางเรือแบบดั้งเดิมเนี่ยเอาตอร์ปิโดไปยิงเรือเนี่ยน่าจะได้เห็นอีกหลายลำนะครับท่านนิพัฒน์มองทั้งสองฝ่ายจากการตอบโต้ของอิหร่านแสดงว่าไม่ง่ายละงานนี้ไม่ง่ายละเห็นตรงกับอาจารย์จ๊ะนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอที่เปิดเผยที่ดูกันอยู่ในขณะนี้มันเป็นคลิปที่ตอนที่พีทเฮดเซกรัฐมนตรีกระทรวงสงครามสหรัฐเป็นคนแถลงคือตั้งใจเอามาเปิดเผยเลย ด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็กลับไปที่ข้อมูลคุณทินที่บอกว่าศรีลังกาชี้แจงแล้วว่าไอ้เรือลำนี้มายังไงที่อาจารย์จ๊ะถามเนี่ยเพิ่งเสร็จจากการสวนสนามทางเรือมีจริงครับแต่ละปีเนี่ยมันจะมีประเทศที่ขอเป็นเจ้าภาพสวนสนามทางเรือแต่ละประเทศก็จะส่งเรือไปนะครับไปผูกมิตรกันเอาเป็นว่าเขามีมิตรภาพของกองทัพเรือกันอยู่ในหลายๆประเทศแล้วไปจอดอยู่ตรงนั้นตามข่าวที่บอกว่ามันเสียใช่ไหมครับแสดงว่าไม่เคลื่อนที่ตรงนี้น่าสนใจนะครับถ้าไม่เคลื่อนที่เนี่ยแล้วกำลังขอความช่วยเหลือจากศรีลังกากำลังไปช่วยแสดงว่าจอดอยู่โอ้โหโหดนะครับเรือที่ไม่ได้วิ่งเนี่ยแล้วไปมันจอดอยู่เนี่ยกำลังรอช่วยความช่วยเหลือแล้วไปซัดตอร์ปิโดใส่เขาเนี่ยตายกว่าเท่านี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความแค้นก็ออกมาจากคำพูดตรงนี้นะครับอันนี้เข้าใจได้ครับเข้าใจได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปในสถานการณ์นี้นะครับแต่ในอเมริกาเองคุณผู้ชมครับตัดภาพไปที่สหรัฐมีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้อย่างกว้างขวางนะครับและมีแฮชแท็กขึ้นมาแฮชแท็ก Send Baron Send Baron นะครับกำลังติดฮิตติดเทรนด์ในโซเชียลมีเดียสหรัฐหลังมีคนทำเว็บไซต์เสียดสีเนี่ยฮะ Baron คือใครครับเรียกร้องให้แบรนคือลูกชายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเรียกร้องให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ส่งแบรอนทรัมป์ลูกชายวัย19 ปีเข้าไปเป็นทหารรับใช้ชาติเพื่อไปรบกับอิหร่านครับหลังทรัมป์ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นผู้นำที่ส่งลูกหลานคนอื่นไปเสี่ยงชีวิตในขณะที่ครอบครัวตัวเองเนี่ยปลอดภัยซึ่งหลายสำนักข่าวก็รายงานว่าเขาอาจจะได้รับการยกเว้นการเข้ารับราชการทหารนะฮะเหตุผลคืออะไรครับตัวสูงเกินไปฮะเขาสูง2 เมตรกับอีก6 เซนติเมตรฮะคุณผู้ชมแบรอนเนี่ยซึ่งเป็นลูกชายคนเล็กสุดของโดนัลด์ทรัมป์กับมาเลเนียทรัมป์ภรรยาคนที่3ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งนายแบรอนนะฮะเกิดเมื่อปี 2006 อายุกำลังจะครบ20 ปีโดยบริบูรณ์นะทั้งนี้ฮะเขาบอกว่าชายชาวอเมริกันวัย18 ถึง 25 ปีนะครับก็ต้องลงทะเบียนไว้กับหน่วยงานเฉพาะนะเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเกณฑ์ทหารในกรณีที่ประเทศเนี่ยเกิดภาวะฉุกเฉินหรือสงครามขั้นรุนแรงซึ่งมีรายงานว่าเขาลงทะเบียนไปแล้วตั้งแต่อายุ18 ปีแต่ปรากฏว่านะครับนายแบรอนคนนี้มีความสูงเกินเกณฑ์ฮะสูงกว่า205 เซนติเมตรก็คือ6 ฟุต 9 นิ้ว6 ฟุต 9 นิ้วคุณผู้ชมครับซึ่งถือว่าเกินขีดจำกัดนะที่รับใช้ชาติได้ก็คืออยู่ที่6 ฟุต 8 นิ้วเขาเกินมาฮะในบางตำแหน่งก็จะมีข้อจำกัดในการใช้ยุทโธปกรณ์สรุปง่ายๆคือว่าลูกชายประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นทหารไม่ได้เขาพูดอย่างนี้ก็เลยติดแฮชแท็ก send Baron ส่ง Baron ไปส่ง Baron ไปนะครับแต่ผมย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาการรับใช้การเข้าเป็นทหารเนี่ยถามว่ามันมีเกณฑ์ความสูงไหมโดยเฉพาะUS Navy เนาะทางเรือเนี่ยมันก็จะมีความสูงที่ถ้ามันเกินแล้วมันจะไม่สะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ในเรือต้องไหมครับแต่ในอดีตมีนักบาสคนหนึ่งชื่อเดวิดโรบินสันเล่นให้สเปอร์สนะฮะเล่นให้สเปอร์สของซานอันโตนิโอสเปอร์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาสูง7 ฟุต 1 นิ้วถามว่าเขารับราชการเขาเป็น US Navy ก็คือทหารเรือแต่เนื่องจากความสูงของเขาเกิน
เขาก็เลยไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่บนเรือ ครับ แต่ให้มาปฏิบัติหน้าที่ภาคพื้นดิน เขารับใช้ชาติอเมริกันอยู่ 2 ปี ก็มีคนไปล้อเลียนบอกอ้าวเฮ้ยเดวิดโรบินสันสูงกว่าลูกคุณต้อง2-3 นิ้วอ่ะเขายังรับใช้ทหารเป็นทหารได้เลยทำไมคุณไม่ส่งลูกคุณไปเป็นทหาร คุณนิพัฒน์โอเค ครับ คือเวลาพูดถึงฟุตเนี่ยคุณอาจจะมองแล้วมันกี่ฟุตมันสูงเท่าไหร่วะ 7 ฟุต 1 นิ้วอ่ะ ครับ คุณทีมงานลอง 7 กดเครื่องเนี้ย 21 คุณก็เอา 2 เมตร 2 เมตรกว่า 2.54 2 เมตรกว่า 2 เมตรกว่า 2 เมตรกว่า ใช่ไหม นะครับ เมตรกว่า 2 เมตรกว่า ก็เอาอย่างนี้เอาผมเปรียบเทียบ นี่ ให้มันง่ายขึ้น นี่ นายกของเราเนี่ยนายกเศรษฐา เอางี้คุณไม่ต้องลุกนายกเศรษฐาเนี่ยท่านสูงประมา ที ณ งานเขาถามผม 180 เซนติเมตร เดี๋ยวก่อน เอาเป็นว่า ท่านนายกเศรษฐาไม่ เปล่า 180เองเหรอ ผมแค่เห็นภาพไงท่านสูง180กว่า 180 ถูกไหมครับ กว่าแน่นอน ฮะ ไม่มีทาง180 แต่หมายความว่าลูกชายทรัมป์เนี่ยสูงกว่าคุณเศรษฐาอีกประมาณเกิน 20 เซนมันจะได้เห็นภาพกันไงฮะ เพราะท่านเศรษฐาเนี่ยสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้ ฮะ ผม5 ฟุต 11 ประมาณ 179 179 ก็สูงกว่าคุณอีก 30 เซน อีกฟุตหนึ่งอ่ะ หนึ่งไม้บรรหนึ่งไม้บรรทัด ประมาณเนี้ย ครับผม ไม้บรรทัดกว่า ฮะ นั่น ครับผม ความสูง ครับผม ก็ผมจะบอกให้นะครับคือเรื่องเนี้ยถ้ามันมีเกณฑ์แบบนั้นนะครับ แล้วก็เดวิดโรบินสันนะครับซึ่งเป็นนักบาสที่ผมชอบด้วยนะเขาเป็นนักเรียนในเรือแอนนาโปลิสนะครับเขาไม่ใช่แค่เนวีธรรมดานะนะครับเขาคือนักเรียนในเรือแอนนาโปลิสสถาบันทางผลิตนายทหารเรืออันดับ 1ของโลกนะครับแล้วก่อนที่จะมาเล่นบาสนะฮะคือถ้าเกณฑ์นี้เนี่ยเดวิดโรบินสันเคยเข้าไปทำงานของกองทัพเรือ US Navy ถูกครับแต่ในตำแหน่งซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่บนเรือรบแต่ต้องไปทำอย่างอื่นเนี่ยแล้วเกณฑ์นี้มันยังคงอยู่นะครับแล้วมันมีการหลบเลี่ยงทำก็ต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์หรือเผลอๆอาจจะโดน impeachment ว่าใช้อิทธิพลอะไรหรือเปล่านะครับผมคิดว่าเรื่องนี้มันก็เป็นกระบวนการการเมืองภายในอเมริกาก็ต้องไปตรวจสอบกัน เรื่องของเขาแต่เอาเป็นว่าท่านนายกเศรษฐาครับ192 เซนติเมตร ก็คิดดูดิก็ ไม่ สู ใช่ งกว่า 192 เซนติเมตร สูงกว่านายกเศรษฐาอีกร่วม20 เซนน่ะนะครับคือที่พูดเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าคนสูงเนี่ยนะครับจะไปผมกำลังไม่ได้แปลว่าผมไปเชียร์เขาผมแค่บอกว่าเฮ้ยถ้าเกณฑ์ของอเมริกันแล้วเดวิดโรบินสันเนี่ยนะครับเขาก็มีวิธีเข้าไปทำงานในกองทัพด้วยการไปทำงานในตำแหน่งอื่นที่ไม่ได้อยู่บนเรือรบนะครับเพราะฉะนั้นฝ่ายการเมืองอเมริกันก็ต้องตรวจสอบประธานาธิบดีเฮ้ยคุณยกเว้นกฎนี้เพื่อลูก แต่มันจะไปถึงตอนนั้นหรือเปล่าอาจารย์เพราะว่าจริงๆเดวิดโรบินสันเขาได้ข้อยกเว้นจริงๆมันเกินอยู่แล้วแต่เผอิญหัวหน้าเจ้านายเขาบอกโอเคงั้นหาข้อยกเว้นให้เข้าไปก็ไม่เป็นไรไงแต่ผมจะบอกว่าการเมืองอเมริกันเนี่ยมันมีกระบวนการเรื่องพวกนี้ในการตรวจสอบเข้มงวดกันอยู่แล้วนะครับยิ่งมาละเว้นกฎเกณฑ์นะถ้าเป็นอย่างที่แซะกันอยู่เนี่ยนะละเว้นกฎเกณฑ์เพื่อลูกเนี่ยผมไม่คิดว่าประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนไหนจะรอดอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับโอเคต่อให้คุณเชียร์ทรัมป์นะผมคิดว่านะเรื่องแบบนี้อเมริกันเนี่ยเอาให้ชัวร์เขามีเกณฑ์ของเขานะครับแต่เรื่องการแซะกันเนี่ยอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันโอเคอาจารย์จ้าผมขออนุญาตไปตรงนี้ต่อนิดนึงนะฮะคืออันนี้คือลูกชายใช่ไหมท่านนะฮะแต่ตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองก็ไม่ได้เป็นทหารเช่นเดียวกันมีข้อมูลเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะภาวะกระดูกงอกที่ส้นเท้าครับนี่คือ มีการขอใบรับรองแพทย์นะครับภาวะกระดูกงอกที่ส้นเท้านะครับต้นเรื่องเนี่ยใบนี้นะครับใบรับรองแพทย์ออกด้วยดร. แลรี่บรอนสตีนเป็นผู้เช่าพื้นที่เปิดคลินิกในอาคารที่เฟร็ดทรัมป์พ่อของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นเจ้าของก็เลยออกใบนี้ให้ออกใบนี้ให้บอกว่าคุณมีกระดูกงอกที่ส้นเท้าคุณเป็นทหารไม่ได้นี่คือข้อกังขาที่มีอยู่เกี่ยวกับใบรับรองแพทย์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก่อนหน้านี้ครับเอาละครับคุยกันตรงนี้ผมคิดว่าผู้ชมสนใจเรื่องนี้นะครับผมกลับมาที่หลักการนิดนึงว่าการเข้าไปในกองทัพสหรัฐเนี่ยเป็นความสมัครใจนะครับไม่มีการเกณฑ์ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่เอามาพูดกันตรงนี้เนี่ยนะครับว่าสูงเกินไปเนี่ยมันมุดเข้านูนเข้านี่ไม่ได้อะไรเนี่ยมันเป็นการแซะผมเชื่อเช่นนั้นนะครับแต่ข้อมูลที่ผมได้มาได้อ่านมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยเหตุผลที่แพทย์ระบุว่าคนเนี้ยนะครับบารอนเนี่ยเป็นทหารไม่ได้เพราะว่ากระดูกสันหลังคดนะครับเอาลองตรวจสอบดูซึ่งก็อาจคล้ายๆกับว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เอามาท
ทำให้มันสนุกซะเพราะว่าฝ่ายที่ไม่ชอบทรัมป์ก็เอาเรื่องนี้มาแคะยังมีอีกรูปหนึ่งนะครับที่ออกไปไวรัลทั่วโลกเนี่ยคือเป็นรูปที่บารอนทรัมป์เนี่ยไปทำมืออย่างเงี้ยครับผมก็เรียกไม่ถูก นะครับกับลูกสาวคิมจองอึนจับเอามาคู่กัน เพื่อให้เห็นว่านี่คือลูกของผู้นำที่โหดเหี้ยมอันนี้เขาจัดรูปอย่างนั้นนะครับผมไม่ได้พูดมันมีอีกรูปหนึ่งซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับวันนี้ AI มันทำได้หมดนะครับไปทำอะไรยังไงก็คุยกันให้มันเรียกว่ามีรสชาติหน่อยตรงนี้นะครับโอเคงั้นตัดภาพกลับมาจากสหรัฐกลับมาที่เมืองไทยแล้วกันครับผมค้างอยู่ท่านโรมท่านรังสิมันต์โรมรอผมนานแล้วนะครับผมเมื่อไหร่จะคุยกับผมทันทีให้รอสายคุณโรมสิคุณรังสิมันต์โรมนะครับว่าที่สสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนนะครับสวัสดีครับคุณโรมครับสวัสดีครับโอเคหวังว่าคงไม่ได้รอนานเกินไปนะฮะเอาที่ถามเลยฮะว่าตกลงเนี่ยอาจารย์จ้าถามว่าที่จะไปรายงานตัวเนี่ยรายงานตัววันที่9ใช่ไหมมันขยับมาเป็นวันที่8แทนได้ไหมให้มันเร็วขึ้นนะฮะทำไมถึงไปเจาะจงว่าเป็นวันที่9ครับจริงๆวันที่9มันคือวันจันทร์นะฮะแล้วก็ผมคิดว่ามันเวลาเราจะไปรายงานตัวมันก็มีทั้งสสเขตกับบัญชีรายชื่อซึ่งมันก็อยู่ในหลายๆจังหวัดนะครับเราเองก็มีความพร้อมดังนั้นการไปวันที่9ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรจริงๆต้องถามกลับว่าทำไมต้องให้เราเร่งขนาดนั้นนะฮะหมายถึงทำไมต้องให้เร่งคือตอนนี้เขาบอกสถานการณ์บ้านเมืองก็คือมันจะต้องรีบนะทางรัฐบาลก็เตรียมพร้อมไปรายงานตัวกันน่าจะหมดแล้วมั้งผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าทางฝ่ายค้านก็รีบเข้าไปรายงานตัวเพื่อให้มันครบสมบูรณ์นะเปิดประชุมสภาเลือกท่านประธานสภาอะไรก็ว่ากันไปจริงๆผมคิดว่าถ้าเราจะพูดเรื่องนี้ครับผมคิดว่ามันต้องตั้งโจทย์ก่อนว่าในวันนี้เนี่ยการที่รัฐบาลเป็นอยู่เนี่ยครับเขามีอุปสรรคอย่างการบริหารราชการแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอเคเรารู้เนาะว่ามีสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นนะครับก็ดูแล้วยังไม่มีจุดไหนที่รัฐบาลจัดการไม่ได้ถ้ารัฐบาลจะจัดการไอ้ที่มันเป็นปัญหาเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นปัญหาเพราะฟอร์มรัฐบาลไม่ได้แต่เป็นปัญหาคือรัฐบาลไม่คุยกันการสื่อสารมีปัญหาขัดแย้งกันเองอันนี้คือผมคิดว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของการจะต้องจัดตั้งรัฐบาลขึ้นใหม่ในส่วนประเด็นที่2เราก็ต้องยอมรับว่าความล่าช้าในการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะพวกผมแต่มันเป็นเพราะว่าทางกกต.เนี่ยนะครับทำให้ปัญหามันเกิดขึ้นมาเองดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเวลาเราตั้งโจทย์เรื่องนี้ครับเราก็ต้องดูดีๆเหมือนกันว่าไอ้ที่พยายามที่จะมาบอกว่าให้พรรคประชาชนต้องเร็วขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการตั้งโจทย์ที่ผิดนะครับแล้วก็มันไม่ได้สำรวจดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่มันมีอยู่เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับของพรรคประชาชนเลยนะครับมันเป็นเรื่องปัญหาการจัดการรัฐบาลเองด้วยครับอาจารย์จะเสริมไหมเพราะอาจารย์จะบอกเหมือนอะไรนะจะเอาชาติบ้านเมืองเป็นตัวประกันเหรอทำไมไม่อาจารย์จะได้พูดประเด็นนี้ไหมคือผมแค่ถามว่าเราจะมารายงานตัวในวันที่8เนี่ยจะได้หรือเปล่านะครับประเด็นของผมอยู่ตรงนี้นะครับคือผมด้วยความเคารพต่ออาจารย์นะครับผมคิดว่าการที่พวกผมจะไปรายงานตัวระหว่างวันที่8กับวันที่9ที่ต่างกัน1วันเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นสาระสำคัญผมคิดว่าประเด็นมันอยู่ที่อย่างเดียวเลยครับก็คือว่าในวันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณฟอร์มรัฐบาลไม่ได้เนี่ยแล้วมันทำให้การบริหารราชการแผ่นดินมีปัญหาก็พูดออกมาตรงๆว่ามันคือส่วนไหนคือจุดไหนคือผมว่ามันเอาข้อมูลมาคุยดีกว่าครับอย่าสรุปกันเอาเองโดยที่มันไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลอย่างวันนี้เนี่ยผมถามว่าถ้ารัฐบาลจะรับมือกับสถานการณ์ตะวันออกกลางยกตัวอย่างเช่นเรื่องราคาน้ำมันนะครับในเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของค่าของชีพที่มันจะสูงขึ้นเนี่ยรัฐบาลติดตรงนี้หรือเปล่าแล้วการติดตรงนี้เนี่ยมันเป็นสาเหตุจากการที่ยังฟอร์มรัฐบาลไม่ได้เนี่ยจริงๆใช่ไหมนะครับหรือจุดไหนหรือการที่ก็คือสื่อสารกันคนละทิศคนละทางนะครับในเรื่องของมาตรการการรับมือหรือในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของพนักงานก็แล้วแต่ผมคิดว่าอันนี้มันเป็นปัญหาที่ฝ่ายค้านหรือมันเป็นปัญหาที่ฝ่ายรัฐบาลกันแน่อันนี้ผมคิดว่ามันต้องเอากันให้ชัดตรงนี้ส่วนเรื่องกระบวนการเลือกตั้งที่ตกลงแล้วมันมีการโกงกันหรือไม่ไอ้เรื่องหาบาร์โค้ดอะไรต่างๆอันนี้ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาของฝ่ายค้านแต่มันเป็นปัญหาของการจัดการเลือกตั้งที่ผ่านมาซึ่งเราก็รู้กันอยู่โอเคไม่ได้เป็นการเล่นเกมการเมืองอะไรใช่ไหมฮะไม่มีเลยฮะจริงๆเรากำหนดวันที่9นี่มาพักใหญ่แล้วนะครับเราคุยกันมาตั้งพักใหญ่แล้วค
นะครับ อาจารย์จ๊ะคลายข้อสงสัยยังอันนี้ ไม่มีฮะก็ได้รับคำตอบ เอ๊ะทำไม นะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมก็บอกรัฐบาลเหมือนกัน ฮะ ว่ารัฐบาลเองเนี่ยวันนี้ก็ต้องชัดเจนได้แล้วนะครับ ฮะ เพราะว่าคุณอนุทินเป็นคนพูดเอง ครับ ว่าเมื่อประกาศรับรองสสแล้วเนี่ยกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับก็จะต้องเกิดขึ้น อือฮึ นะครับ ผมก็ อืม บอกว่าขณะนี้สถานการณ์เนี่ยนะครับมันมีความจำเป็น ฮะ นะครับที่รัฐบาลเนี่ยก็ต้องมีอำนาจเต็ม อืม นะครับเพราะมันยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องปัจจุบันนี้ยังมีอุปสรรคในทางกฎหมาย ครับ นะครับผมก็บอกกับรัฐบาลเองว่ารัฐบาลเองก็อย่าช้า อืม นะครับคุณจะฟอร์มทีม คุณจะเอาพักไหน คุณจะประกาศ ไม่เอาพรรค ตัวยังไง ไหนก็ ก็ ว่า รีบ ไป ท อืม ำนะครับเพราะว่าผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันเป็นสถานการณ์ที่ผลกระทบมันแรง ครับ นะครับแล้วผมก็คิดว่าผมอยากให้กลไกไม่ว่าฝ่ายบริหารหรือฝ่ายนิติบัญญัตินะครับเดินหน้าไปด้วยกัน ฝ่ายค้านก็ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยนะฮะเราต้องการฝ่ายค้านที่เข้มแข็ง ฮะ นะครับในการที่จะมาท้วงติงมาสร้างข้อเสนอแนะที่ดี ครับ นะครับแล้วเราก็อยากให้บรรยากาศทางการเมืองของบ้านเราเนี่ยเดินไปสู่กระบวนการแบบนั้น ครับ ส่วนกระบวนการตรวจสอบนะครับเรื่องโมฆะก็ว่ากันไป อืม นะครับเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ครับ นะครับอันนี้เราก็ว่ากันตามกติกา ครับ นะครับ คุณรวมครับ คุณคิดว่าตอนนี้รัฐบาลรับมือสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ณตอนนี้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ คือผมคิดว่าเวลาพูดเรื่องการที่รัฐบาลมีอำนาจเต็มเนี่ยนะครับแล้วก็ควรที่จะเดินหน้าได้แล้วอย่างที่กลับบ้านมาเนี่ยจริงๆผมไม่ได้ไปแย้งนะครับว่าเราจะไม่อยากให้เดินหน้าคงไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่คำถามที่ผมแน่เลยก็คือว่าปัญหาที่เรากำลังเจออยู่เป็นปัญหาที่รัฐบาลเต็ม หรือมันเป็นปัญหาของการที่ความสามารถการตรวจสอบมันรับมือไม่ได้ อันนี้ผมคิดว่ามันต้องตั้งประเด็นให้ดีๆนะครับผมคิดว่าอย่างที่บอกก็คือว่าอยากให้ปัญหาการสื่อสารเนี่ยคำถามก็คือต่อให้รัฐบาลมีคุณจะสื่อสารได้ดีกว่าเดิมจริงๆหรือเปล่า ครับ นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดถามผมว่าแล้ววันนี้การเตรียมความพร้อมมีความพร้อมเนี่ยผมอยากจะตั้งเป็นโจทย์อยู่ประมาณนึงแล้วครับแต่ข้อแรกนะครับ แน่นอนว่ามันมีความกังวลในเรื่องของราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องนะครับกับราคาของสินค้าอื่นๆที่ตามมา สิ่งที่ผมอยากจะเห็นนะครับในวันนี้มันไม่ใช่แค่การสื่อสารกับพี่น้องประชาชนว่าเอาอยู่ทำได้ไม่ต้องห่วงเพราะเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าพี่น้องประชาชนนะครับไม่จำกัดเพราะรัฐบาลนี้ทุกรัฐบาลที่มันมีคำถามเสมออยู่แล้วนะครับว่ากลไกรัฐที่มีอยู่อาจจะไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะรับมือกับสถานการณ์ดังนั้นความไม่เชื่อนะครับมันจึงไม่ใช่แค่การพูดว่าเฮ้ยเอาอยู่แต่มันต้องประเมินทิศทางให้พี่น้องประชาชนได้ลองเปรียบเทียบกับสิงคโปร์ก็ได้นะครับ ครับ อย่างกรณีของอดีตสิงคโปร์ที่เขาพยายามออกเสนอว่าวันนี้สิงคโปร์กำลังอยู่สถานการณ์ที่โลกเนี่ยมันระเบียบโลกมันไม่เหมือนเดิม ครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ระเบียบโลกมันไม่เหมือนเดิมคำถามก็คือว่าเราต้องเตรียมความพร้อมยังไงมันไม่ใช่แค่เฉพาะหน้าการเรื่องน้ำแต่วันนี้เรายอมรับว่าเมื่อระเบียบโลกไม่เหมือนเดิมประเทศจะปรับตัวยังไงถ้าคนรถชาติธุรกิจจะต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้เป็นที่ผมคิดว่าเราไม่เห็นการตรงนี้ออกมาแล้วมันทำให้สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ตัดก็คือพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องช่วยเหลือกันเองและการช่วยเหลือตัวเองกันเองขั้นต่ำที่สุดเนี่ยนั่นก็คือหลายคนก็ตัดสินใจตุนน้ำมันนะครับบางคนก็เริ่มไปเติมเยอะๆไว้ก่อนเพราะเขาไม่มั่นใจในเรื่องของการเรื่องนี้นะครับนี่ยังไม่นับว่าในประเทศไทยมีพลังสะสมโดยเฉพาะมากอย่างที่มีการสื่อสารออกมาจริงๆหรือเปล่า โอเค อันนี้คือผมคิดว่าขั้นลำดับแรกเลยเรื่องของการสื่อสารที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาอยู่อันที่สองนะสื่อสารนะอันที่สองนะฮะที่ผมคิดว่าสิ่งที่เราอยากเห็นคือมาตรการมาตรการให้ตรึงในเรื่องของราคาแต่มันต้องยอมรับว่ามันมีความจริงในเรื่องของราคาสิ่งที่จะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอันนี้จะรับมือกันโอเคอันสามนะครับผมคิดบางครั้งเนี่ยเราอย่าไปประเมินสถานการณ์โดยมองแค่เฉพาะประเทศไทยประเทศเดียวคำถามง่ายเลยครับเราเนี่ยและอีกหลายประเทศก็จะเจอสถานการณ์เดียวกันวันนี้กระทรวงการประเทศเนี่ยได้มีการได้พูดคุยนะครับกับประเทศอื่นๆรวมกลุ่มกันไอ้ประเทศที่มันเจอสถานการณ์เดียวกันเนี่ยมันควรจะแอคไปด้วยกันเนี่ยเพื่อทำให้พวกเราเนี่ยดังที่สุดได้ครับคุณรวมโทษทีนิดเดียวสั้น
คือผมพอจับใจความได้นะ แต่คุณอยู่ไหนอ่ะทำไมเสียงทำไมมาขาดหายเนี่ยคือผมพยายามทนฟังแล้วก็สุดท้ายไม่ไหวไม่ต้องถามว่าอยู่ไหนทำไมเสียงดีขึ้นไหมครับเสียงดีขึ้นไหมครับดีขึ้นโอเคงั้นสรุปให้ผมหน่อยก็คือโอเคบทบาทหน้าที่ต้องทำอะไรใช่ไหมเรื่องของรัฐธรรมมันตกลงจะบทบาทจะเป็นยังไงมาตรการเป็นยังไงคุยกับเพื่อนบ้านยังไงกระทรวงการต่างประเทศจะว่ายังไงใช่ไหมว่าเราทำแล้วมีอะไรอีกไหมฮะที่เป็นประเด็นสำคัญผมคิดว่าเนี่ยอันนี้คือ3โจทย์นะครับ3โจทย์ผมไล่เรียงสั้นๆนะราคาน้ำมันใช่ไหมครับในเรื่องของราคาข้าวของแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันก็ต้องมองไปข้างหน้าว่าประเทศที่มันจะอยู่ในสถานการณ์คล้ายๆกับเราเนี่ยมันควรจะมีการรวมกลุ่มแล้วมันควรคุยกันเพราะระเบียบโลกตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมนะครับเราต้องยอมรับว่ามันไอ้กลไกกติกาต่างประเทศไม่ว่าเราจะแฮปปี้หรือไม่แฮปปี้เราจะด่าทำเราจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็แล้วแต่ครับคุณสิ่งที่เราต้องการก็คือว่าวันนี้เนี่ยนะครับเราจะอยู่กันยังไงครับอันนี้คือโจทย์ใหญ่ที่อาจจะมีเวลาในการตอบนะครับแต่ว่าผมว่าเฉพาะหน้าเนี่ยทั้งราคาสินค้าทั้งราคาน้ำมันเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องช่วยคิดให้กับพี่น้องประชาชนไม่งั้นภาคธุรกิจมันเดินไม่ได้โอเคครับได้ครับคุณรวมประมาณนี้ก่อนนะฮะยังไงเดี๋ยวรอรายงานตัวแล้วเป็นฝ่ายค้านครับโรมเดี๋ยวมีโอกาสได้กลับมา ขอบคุณครับขอบคุณมากครับคุณรังสิมันต์โรมครับขอบคุณครับโอเคครับผมเขาบอกมันก็ไม่ได้ต่างกันนะก็ไม่ได้เล่นกันคือผมไม่ได้มีประเด็นอะไรในเรื่องนี้นะโอเคผมก็แค่บอกว่าเฮ้ยถ้าเราจะแสดงความกระตือรือร้นนะครับก็ทำก็ไม่ทำก็เป็นสิทธิ์ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นนะครับจากจริงๆข้อเสนอของคุณโรมเนี่ยนะครับถ้าสภาเปิดแล้วเราได้ฝ่ายค้านแบบนี้ผมว่าโคตรเป็นประโยชน์นี่จึงเป็นเหตุว่าทำไมผมถึงบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยแสดงให้เห็นถึงอาการที่เขาเรียกรู้ร้อนรู้หนาวนะครับแต่เอาแหละนะครับไอ้วันเดียวอะไรก็สุดแท้แต่ประเด็นนั้นก็สุดแท้แต่มุมมองแต่ผมจะบอกว่ามาตรการสิ่งที่คุณโรมเสนอเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้ารัฐบาลไม่มีอำนาจเต็มเพราะฉะนั้นต้องรอรัฐบาลอำนาจเต็มในฐานะรัฐบาลรักษาการศรีหศักดิ์ขอโทษนะจะเอาอะไรไปจูงใจให้คนอื่นเข้ามา2เนี่ยในทางรัฐธรรมนูญมันทำได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมันก็จะเป็นประเด็นกันอีกว่าเฮ้ยขณะนี้นะนี่ผิดกฎนะทำไม่ได้โอเคสรุปแล้วอาจารย์จะสรุปให้เลยก็คือว่ารัฐบาลต้องรีบฟอร์มฝ่ายค้านก็เข้าไปแล้วก็เข้าไปช่วยกันโอเคอย่างนี้ผมขอมาประเด็นที่เรื่องของกระทรวงกลาโหมกันนิดนึงสั้นๆนิดเดียวเลยนะครับเดี๋ยวท่านนิพัฒน์อาจจะแสดงความคิดเห็นตรงนี้เพิ่มเติมได้ด้วยครับเมื่อวานเนี่ยคุณศักดานพสิทธิ์นักวิเคราะห์การเมืองมาในรายการนะครับมีการวิเคราะห์ถึงเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นเก้าอี้ที่สำคัญนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงของประเทศของเราก่อนหน้านี้มีข่าวนะครับบอกว่าจะเป็นบิ๊กแดงก็คือท่านอภิรักษ์คงสมพงษ์หรือว่าบิ๊กโด่งหรือบิ๊กโด่งนะท่านอุดมเดชนะคุณผู้ชมครับแต่คุณศักดาให้ข้อมูลที่น่าสนใจบอกว่าฟันธงเลยว่า2ชื่อที่ลือกันอย่างบิ๊กแดงกับบิ๊กโด่งเนี่ยไม่ใช่ตัวจริง 100%คุณศักดาแง้มมาด้วยบอกว่าในตะกร้าเนี่ยมีตัวเลือกอยู่นะฮะและในตัวเลือกก็มีชื่ออักษรย่ออ่างกับสอเสือซึ่งมีทั้งยศพลโทและพลเอกมีโอกาสจะมานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งคุณศักดาตั้งข้อสังเกตว่านายกเนี่ยไม่ได้เป็นคนเลือกเองนะแต่เป็นผู้ใหญ่ส่งมาให้นายกก็ต้องยอมรับเพื่อความอยู่รอดของรัฐบาลคิดเห็นอย่างไรสั้นๆอาจารย์จ๊ะแล้วท่านนิพัฒน์ไม่แน่ใจว่าคิดเห็นอย่างไรอาจารย์จ๊ะช่วยผมหน่อยช่วยชีวิตผมหน่อยคือเรื่องนี้เอาอย่างที่หนึ่งก่อนนะจินคือผมก็ไม่ใช่นายกนะครับผมพูดตรงๆว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าความสำคัญของบุคลากรที่จะมาดำรงตำแหน่งนี้นะครับแต่ว่าไม่ว่าท่านนายกจะตั้งใครในทางการเมืองนายกก็ต้องรับผิดชอบนะครับท่านจะไปควบเองหรืออะไรเองเนี่ยนะครับอันนี้มันไม่พ้นความรับผิดชอบท่านนะครับผมอยากจะแซวด้วยซ้ำไปว่าวันนี้เราควรจะรีบไปซื้อหุ้นล็อกฮีทมาตินนะครับหรือแอนดูรี่ของไอ้พัมเมอร์ลักกี้ทำไมนี่มันพวกนี้บริษัทค้าอาวุธทั้งนั้นเลยโถแล้วของไอ้พัมเมอร์เนี่ยนะมันทำจรวดพอยิงไปแล้วนะไม่โดนเป้าจรวดกลับมาได้ด้วยไม่เสียจรวดเปล่าเอาเหรอเนี่ยควรจะไปซื้อหุ้นบริษัทนี้อันนี้พูดเล่นแต่คราวนี้ผมกลับมานะเพื่อเราเป็นเจ้าของล็อกฮีทมาตินไม่ดียังไงนะครับคราวนี้ผมต่อนะผมกลับมาบอกว่าผมเข้าใจนะครับว่าตำแหน่งผู้ดำรงตำแหน่งเนี่ยมีความสำคัญนะครับแต่ผมก็อยากจะบอกว่าคุณอนุทินเนี่ยนะครับรับผิดชอบทางการเมืองเต็มๆไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่นะฮะเพราะนั้นเนี่ยใครจะมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะครับร่วมรัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยหนึ่งนะครับขอให้ไปพิจารณาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่19 กุมภาพันธ์ให้ดี
เพราะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อ 19 กุมภาเขาใช้บอกว่าผู้เป็นรัฐมนตรีซื่อสัตย์โทษนะซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ต้องไม่มีพฤติกรรมใด ๆ ขัดแย้งกับความคาดหวังของสังคมศาลท่านใช้คำนี้เป็นบรรทัดฐานใหม่เพราะนั้นไอ้คำว่าบรรทัดฐานของสังคมเนี่ยก็อย่าไปตีความแค่ว่าเรื่องโกงไม่โกง โอเค นะครับดูเรื่องความรู้ความสามารถ ซึ่งผมคิดว่าคุณอนุทินเนี่ยนะครับได้ประโยชน์จากคำวินิจฉัยฉบับนี้แน่แต่ถ้านะครับถ้าไปตั้งสมมติรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยไปตั้งใครก็ไม่รู้แล้วมันทำให้เกิดปัญหาเนี่ยคุณอนุทินเนี่ย รับผิดชอบเต็มๆ ก็ต้องรับผิดชอบเต็มๆอยู่แล้ว เพราะนั้น โอเค จะแต่งใครอะไรใครเนี่ยผมไม่ค่อยกังวลหรอก ก็เดี๋ยวว่ากัน นะครับถูกครับ เพราะว่า โอเค วันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าสิ่งที่เราอยากเห็นก่อนที่ว่าใครจะมานั่งกระทรวงไหนเนี่ย ฮะ แถลงข่าวจับมือจะชูมือกันว่าเอาแหละพักนี่นะเรารวมกันแบบนี้เราจะร่วมจัดตั้งรัฐบาลไอ้นี่แหละมันคือสิ่งที่ทำให้เห็นว่ากระบวนการทางการเมืองของเราเนี่ยเราเดินหน้า ครับ นะครับ แล้วก็มันก็จะได้ใจประชาชนว่าเฮ้ย โอเค นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยก็รู้ร้อนรู้หนาว อย่างนั้นอาจารย์จ๊ะ ครับ กล้าทำจะได้ร่วมรัฐบาลหรือเปล่าอย่าเพิ่งตอบนะอย่าเพิ่งตอบ ฮะ อย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบ ครับผม ท่านนิพัฒน์คิดยังไงประเด็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านก็เป็นทหารเหมือนกัน สิ่งที่ประเด็นที่ทินถามมาตรงนี้ อาจารย์จ๊ะได้ตอบครบถ้วนสมบูรณ์หมดแล้วนะครับ แสดงความคิดเห็นนิดนึง เอาเป็นว่าที่มาที่ไปคุณสมบัติ ความเหมาะสมทั้งปวงทั้งหลายเนี่ยมันมีระบบของมันอยู่ ใช่ นะครับ มันมีที่มาที่ไป ทุกคนที่ถูกหยิบเข้ามาใน 36 คนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยให้ระบบมันทำงานนะครับ แล้วก็ขีดเส้นใต้ที่อาจารย์จะพูดว่าท่านนายกคือผู้รับผิดชอบนะครับ จะเป็นใครในกในขออะไรนะครับ วันนี้กอไก่มอนฮูกเลยนะครับ นะครับ ก็ว่ากันมาท่านนายกรับผิดชอบนะครับ ทั้งทหารชอบพูดเสมอ แล้วผมยึดถือคำนี้แล้วผมชอบมากคือภูมิคับบัญชาคุณจะต้องรับผิดชอบทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวคำนี้จำไว้นะครับว่าวันนี้เนี่ยมันมีภารกิจของบ้านเมืองที่รุมเร้านะครับอยู่เราเห็นกันอยู่ทั้งหมดอย่ารับแต่ความสำเร็จนะความล้มเหลวคุณก็ต้องรับผิดชอบวันนี้เอาครับจะเป็นใครมีคนรับผิดชอบตรงนี้อยู่ในการแต่งตั้ง แล้วผมเรียนเสริมนะ เป็นคำตอบที่ ตำแหน่ง ที่เซฟตัวเองมาก ไม่ฮะผมเอาให้ชัดเลยนะ ถูกครับ ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดของคำว่าความมั่นคงนะครับ ครับ ผมคิดว่าเราต้องตำแหน่งที่น่าสนใจมากกว่าสำหรับผมเนี่ย คือนายกเนี่ยจะคุมความมั่นคงทั้งระบบแบบช่วงเวลานี้หรือเปล่า อันนี้น่าสนใจคำว่าความมั่นคงเนี่ยกระทรวงกลาโหมเป็นเพียงหนึ่งฟันเฟืองนะครับ ครับ ในทางนโยบายเนี่ยทินเห็นไหมครับ เราจะเปิดศึกกับกัมพูชา หน่วยงานหนึ่งซึ่งเป็นเวทีในการถกเถียงเป็นเครื่องมือในการดำเนินนโยบายคือสภาความมั่นคงแห่งชาติ ครับ ซึ่งในนั้นประกอบด้วยโอ้โหสารพัดหน่วยงาน ครับ ไอ้ตรงนี้ต่างหากที่ผมคิดว่าแทนที่จะมาสนใจว่ารัฐมนตรีกลาโหมเป็นใคร ฮะ สนใจดีกว่าว่าพรรคภูมิใจไทยโดยท่านนายกอนุทินเนี่ยท่านมีแนวนโยบายเรื่องความมั่นคงอย่างไร อย่างไรดีกว่า ไอ้นี่น่าสนใจกว่า ได้งั้นเดี๋ยวเรารอดู นะครับ ต่อไปอาจารย์จ๊ะพักกล้าทำร่วมรัฐบาลไหมฮะ ตอนนี้แหละฮะ ฮะ ต้องบอกว่าวันที่โหวตคุณโสพลสารัมนั่นแหละนะครับ นั่นแหละคือวันที่จะวัดใจนะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะคุณ โหวตคุณ โสพล โสพลสารัม เป็นประธานสภา เป็นประธานสภา ผู้แทนราษฎรโดยไม่มีเงื่อนไข นั่นแหละคือวันที่จะซื้อใจได้ดีที่สุด นั่นหมายความว่า นะครับ จะดูว่าพักกล้าทำยกมือให้หรือเปล่าใช่ไหม ถูกฮะ เพราะอะไรครับ ของแบบนี้นะ มันต้องเอาใจแลก และ ใจ ถ้า ใจซื้อใจ ถ้ากล้าทำยกมือ ครับ ให้ ผม ท่านโสพลสารัม ฮะ จะได้ร่วมรัฐบาลอย่างนี้เหรอฮะ เอาก็มันเป็นสัญญาณที่ดีไหมล่ะ มันต้องใจซื้อใจใช่ไหมครับ เพราะนั้นทำการเมืองทำงานใหญ่ใจต้องใหญ่ โอเค คนเขาระดับบิ๊กบราเธอร์ทางการเมืองเนี่ยเขาใช้ใจคุยกัน โอเค งั้นผมก็ใช้ใจ นะครับ เหมือนกันนะฮะ ผม ฮะ ใช้ใจโดยการใช้ ฮะ ของมอบให้อาจารย์ เอาว่าใจใหญ่แบบอนุชานาคาสายพักเพื่อไทยหรือเปล่า แค่นี้เอง โอเคแต่ผมใจใหญ่เหมือนกันนะฮะมอบของให้นะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับ ขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Creator Pharma นะครับ มี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับ เม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาว เม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์
เบรมซิง plus เบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกัน และกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับใช้ใจขายของขอบคุณมากครับนี่คือคอมเมนต์ที่เขาบอกเข้ามานะขายของต่อครับนี่นะครับขออนุญาตนะครับนี่จากเวลาสดนะครับอันนี้คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทองนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอุ้ยอันโอสดเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันอันนี้นะครับคุณผู้ชมครับยาท่าน้ำขาวเดี๋ยวจะมาต่อนะแต่อันนี้คืออุ้ยอันโอสดคุณผู้ชมครับอันนี้คือของดีเขากุยฮะยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอุ้ยอันโอสถฮะบรรเทาไข้ตัวร้อนนะครับและที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับอันนี้ครับนี่ ของดีฮะคุณผู้ชมครับกับมาตรฐานสากล นี่มอบให้แล้วใช่ไหม มอบให้ครับ งั้น หา รีบ ซื้อง่ายครับตาม งั้นรีบใส่กระเป๋าก่อน แผนปัจจุบันทั่วไปครับนี่ราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลขอบคุณมากครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะรักษาลำไส้อักเสบนะครับฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับยาท่าน้ำขาวนี่ฮะ49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับขอบคุณมากๆครับต่อกันที่ผงปรุงรสครับผงปรุงรสรสหนึ่งครับคุณผู้ชมครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะฮะไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่งครับนัมเบอร์วันปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับคุณผู้ชมโปรโมชั่นพิเศษครับ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market Foodland รวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับอย่าลืมฮะมีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งขอบคุณมากๆครับผงปรุงรสหนึ่งนะครับและขออนุญาตมอบให้กับอาจารย์ ขอบคุณครับ ธนิพัฒน์ ขอบคุณครับ รสนะครับ รสหนึ่งรสหนึ่ง นะครับต่อกันที่นี่ฮะเรามาเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวครับทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมนะครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟขอบคุณมากครับบัดดี้ดีนนะครับมอบให้ท่านละ ขอบคุณครับ มากครับอาจารย์จ้าครับขอบคุณครับธนิพัฒน์นะครับมาต่อกันที่ BrainTech Tri-Screen นะครับอันนี้คือนวัตกรรมใหม่จอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่บริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดนะครับคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้นะครับที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพมากมายในร้านค้าชั้นนำต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus แบรนด์แชมป์ของ CJ Express แบรนด์ Clean D ของ Big C และก่อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชาย Apps ดีไซน์สวยห้องน้ำหอมครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่าไทยดีเทอร์เจนต์นะครับขอบคุณมากๆนะครับนี่นะครับมอบให้ครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับอาจารย์จะซักหมดยังเนี่ย ซักหมดแล้วนะหมดแล้วสรุปแล้วครับกล้าทำจะได้ร่วมรัฐบาลหรือไม่ก็ต้องรอดูตอนโหวตประธานสภาซึ่งประธานสภาน่าจะเป็นคุณโสพลสารัมจากพรรคภูมิใจไทยก็ท่านก็เหมาะสมที่สุดแล้วอ่ะถ้าโหวตท่านเสร็จปุ๊บต้องดูว่าใครเป็นสสมาหลายสมัยนะครับและแน่นอนก็เป็นมือทำงานคนสำคัญนะครับของพรรคภูมิใจไทยมานานนะครับก็เหมาะฮะนะครับรอดูกันต่อไปครับส่วนสถานการณ์ท่านนิพัฒน์ครับเราไม่ตื่นตระหนกเนาะแต่เราต้องเตรียมสถานการณ์ท่านมีอะไรจะพูดกับรัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นไหมครับเกี่ยวกับสถานการณ์อิหร่านณตอนนี้เอาเป็นว่าขอ
ให้พวกเรานะครับท่านทินนะครับอาจารย์จ๊ะที่คุยกันอยู่ทั้งหมดเนี่ยติดตามสถานการณ์เป็นชั่วโมงกันแล้วกันนะครับทุกอย่างเนี่ยไดนามิกมากรวดเร็ว ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งที่ทั่วโลกจับตาสนใจอยู่ในขณะนี้ก็คืออาวุธมหาประไลช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มันจะเกิดขึ้นไหมมีจริงหรือเปล่าใครใช้กับใครนะครับอันนี้คือเรื่องที่ห่างตัวออกไปผมแถมนิดนึงเรื่องสำคัญผมก็เพิ่งรู้นะครับว่ามีข้อมูลว่ามีนักเรียนไทยนักศึกษาไทยไปเรียนอยู่ในอิหร่านประมาณ180 คนเขาให้ทุนไปนะครับเป็นการศึกษาทางด้านกิจการด้านศาสนาตรงนี้ครับอ๋อมันบังหน้าครับเมื่อกี้นี้ตัดหน้าเลยฮะไม่ใช่บังหน้านะขออภัยทีมงานผมตัดหน้าไปเลยนะฮะนี่คุณอะไรแล้วยังไงต่อครับโอเคครับก็เป็นเรื่องที่เอาเป็นนั่นคือเรื่องที่ห่างตัวไปหน่อยเอาเป็นว่าเรื่องใกล้ตัวนะครับข่าวอันนี้พอจะเทียบเคียงได้ไหมนะครับจีนสั่งโรงกลั่นซิโนเปกและโรงกลั่นเปโตรไชน่าซึ่งอยู่ในจีนที่กลั่นน้ำมันอยู่งดส่งออกใช่ไหมครับเพื่อใช้ในประเทศก่อนอันนี้คือการเตรียมความพร้อมผมคิดว่าการเตรียมความพร้อมนะครับที่รัฐบาลกำลังทำอยู่นะครับแล้วก็กำลังทำต่อไปเนี่ยตรงนี้มันคือสิ่งที่กระทบกับเราตรงๆนะครับเอาเป็นว่าเรื่องอีกนิดเดียวสิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้บอกมาทางสื่อนะครับพวกขอให้ประชาชนคนไทยเป็นหูเป็นตากันดูแลกันนะครับว่ามีอะไรผิดปกติอะไรต่างๆเหล่านี้ผมก็นี่คืออยู่ในวิสัยนะครับที่เราจะต้องรับรู้กันในสถานการณ์เช่นนี้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรผิดปกติก็บอกกล่าวกันตรงนี้ระบบมันเป็นเช่นนี้ครับเราทำได้แค่นี้ครับแสดงว่าเรื่องของไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศไทยเนาะแต่ว่าหลายๆประเทศเรื่องของการก่อการร้ายมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมมันมีโอกาสเกิดขึ้นครับทั้งหมดเนี่ยมันเรียนรู้จากอดีตนะครับว่าอะไรมันเกิดขึ้นยังไงเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับสถานการณ์ตรงนั้นน่ะมันส่งผลไปจริงๆวันนี้ความเข้มข้นขณะนี้อยู่ในภูมิภาคก่อนแต่เรื่องอื่นๆที่จะเกิดเป็นจุดๆเนี่ยวันนี้ผมว่าทั้งโลกนะครับเขาระวังกันอยู่ในมาตรการต่างๆก็อาจารย์จ๊ะครับหวังว่าขอโทษนิดเดียวเมื่อกี้ไอ้คีย์เวิร์ดที่ทินพูดตรงนี้คือไม่ตื่นตระหนกจริงครับขออนุญาตว่าไม่ต้องตื่นตระหนกอะไรเพียงแต่รับรู้นะครับแล้วก็เรียนรู้ไปว่ามันเกิดอะไรยังไงตอนนี้พอไม่มีคำตื่นตระหนกครับตรงนี้โอเคแต่โจทย์สำคัญของรัฐบาล ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นคาดว่าภายในไม่กี่วันแล้วอาจารย์จะเป็นไปได้ไหมไม่กี่วันก็ควรจะเป็นแบบนั้นโอเคนะครับรัฐบาลควรจะเป็นแบบนั้นงานหนักของรัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาที่มีอำนาจเต็มมือแล้วเนาะมีกฎหมายคุ้มครองทุกอย่างนะภายใต้การนำของถ้าไม่ผิดพลาดคือท่านอนุทินแหละครับผมเรื่องของปากท้องของประชาชนอันนี้สำคัญมากๆเรื่องของความปลอดภัยของความมั่นคงของประเทศใช่หมดเลยอันนี้ก็สำคัญมากๆถึงต้องเรื่องของการต่างประเทศใช่ครับต่างๆเหล่านี้แหละครับคือเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราก็ไม่ว่ารัฐบาลไหนเราก็ต้องให้กำลังใจเพื่อที่จะปฏิบัติให้บรรลุที่สุดแล้วการเป็นอยู่ของเราดีที่สุดให้กำลังใจไม่ให้กำลังใจก็แล้วแต่รสนิยมอันนี้ผมไม่ได้เรียกร้องใครแต่โดยสภาพวันนี้เนี่ยนะครับเรากำลังจะมีรัฐบาลนะครับก็ทำกระบวนการนี้ให้มันเสร็จสิ้นนะครับส่วนถ้ารัฐบาลที่จะเกิดใหม่นะครับเขาทำไม่ดีนะครับทำให้ประเทศดูแล้วโอ้ยมันไม่มีความหวังเราก็เปลี่ยนไปตามกระบวนการนะครับผมแค่บอกว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยเรามีสถานการณ์แบบนี้เข้ามาเนี่ยผมไม่ได้ขออะไรมากไปกว่าคนไทยคนหนึ่งจะขออย่างน้อยที่สุดนะครับขอให้ผู้ที่จะเข้าไปใช้อำนาจแทนพวกเราเนี่ยแสดงอาการกระตือรือร้นนะครับที่คิดดูนะวันนี้เมื่อกี้พี่แป๊ะยังบอกเลยว่าเราควรโทษนะถ้ามีเวลาเราควรจะติดตามสถานการณ์ข่าวสารเป็นรายชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยช้าไป1 วันเนี่ยเหตุการณ์มันอาจจะเปลี่ยนไปถึงไหนแล้วนี่คือประเด็นของผมนะครับแต่ถ้าใครคิดว่า1 วันมันไม่มีความหมายก็สุดแท้แต่นะครับผมไม่ได้มีประเด็นอะไรตรงนี้ผมแค่บอกว่าสถานการณ์ที่เราเจอเนี่ยเราไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนครับผมนะครับผมคิดว่าทุกภาคส่วนเนี่ยมันต้องมีความกระตือรือร้นให้มากกว่าเดิมมากพอสมควรนะครับและไม่ได้เกินวิสัยที่จะ
ทำได้ ครับ นะครับ อ่ะคุณผู้ชมครับก็เราก็รอดูนะฮะคาดว่าประธานสภากับนายกรัฐมนตรีกับรัฐบาลจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนี่แหละฮะไม่น่าจะหลุดจากนี้ไปนะครับแต่ขอดูกกตรับรองผลทิ้งท้ายกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับกกตรับรองผลสส499 คนนะครับทางทีมงานของผมทำอินโฟกราฟิกมานะครับคุณผู้ชมนะไปดูนะครับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยสสเขตอยู่ที่172บัญชีรายชื่ออยู่ที่19เพราะฉะนั้น 191 ที่นั่งครับสำหรับภูมิใจไทยตอนแรกบอก193ใช่ไหมสุดท้ายนับออกมาล่าสุดนี้คือ191พรรคประชาชนนะครับตอนแรก118ใช่ไหมที่เราคาดการณ์ ก็ได้เพิ่มมา ได้เพิ่มมาเป็น120นะฮะก็คือบัญชีรายชื่อ32เขตอยู่ที่88เพื่อไทย74เท่าเดิมที่เราคุยกันอยู่ก็คือเขตอยู่58แล้วก็บัญชีรายชื่อ16นะครับกล้าทำ58ก็ไม่ขยับผมนะฮะอยู่ที่56ที่เป็นเขตแล้วก็2เป็นรายชื่อประชาธิปัตย์21ลดลงมาเพราะตอนแรกเราบอก22ครับผมลดลงมานะครับก็คือเขตอยู่ที่10นะบัญชีรายชื่อที่11นะฮะไทยรวมพลังพรรคของคุณกังฟูไม่ได้ผิดคาดนะครับอยู่ที่6และยังไม่แน่ใจว่าคุณกังฟูจะได้ร่วมรัฐบาลหรือเปล่านะฮะไทยรวมพลังนะครับไปดูกันต่อนิดหน่อยสั้นๆนะครับถามอะไรนิดได้ไหมเนี่ย ถามจริงๆไม่รู้จริงๆทำไมมัน499ทำไมไม่ใช่500ยังขาดไป1 เขตติดอยู่1 คนสุพรรณบุรีเขต2สุพรรณบุรีเดี๋ยวก่อนนะยังไม่ได้รับเหลือ ครับสุพรรณบุรีเขต2ก็คือคุณณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณจากพรรคภูมิใจไทยยังไม่ได้รับรองนะครับก็ต้องรอรอบต่อไปเพราะเขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องของการนับคะแนนตรงนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจใช่ไหมตรงนี้ก็รอรอบต่อไปรอรอบต่อไปเพราะฉะนั้นเลยเป็น499แล้วที่เหลือตามนี้เลยฮะตามลิสต์มาฮะพรรคอันดับ7ก็ประชาชาติมี5ที่นั่งพลังประชารัฐมี5ที่นั่งนะครับเศรษฐกิจมี3ที่นั่งพรรคเศรษฐกิจก็คือท่านพลเอกรังสีนะฮะที่เป็นตัวชูโรงออกมานะครับพรรคเพื่อชาติอยู่ที่2รวมไทยสร้างชาติ2นะครับไทยสร้างไทย1ขออภัยไทยสร้างไทย2ที่เหลือครับที่เหลือคือ1หมดเลยก็คือมีทั้งพรรคไทยทรัพย์ทวีเนี่ยพรรคใหม่พรรคมิติใหม่รวมกันนะก็คือได้บัญชีรายชื่อ11111ถูกครับผมก็นี่คือการปัดเขาบอกเป็นการปัดเศษใช่ไหมอาจารย์คือจะปัดอะไรไม่ทราบแต่นี่คือผลการเลือกตั้งแต่ผมก็ต้องบอกนะครับกระบวนการใครจะไปร้องว่าผลการเลือกตั้งนี้มันมีที่มาที่ไปที่ไม่น่าไว้วางใจก็เดินต่อไปนะครับผมคิดว่าถ้าเราต่างคนก็ทำตามหน้าที่ของแต่ละส่วนยังไงระบบของเรามันก็เดินได้แล้วมันก็จะนำมาสู่ความมีเสถียรภาพนะครับแน่นอนแหละครับมันไม่มีอะไรถูกใจเราไปทุกอย่างหรอกนะครับผมเองก็ไม่ได้ถูกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่างนี่นะฮะนี่ท่านนี้ยังไม่รับรองนี่ท่านนี้ท่านสุดท้ายนี่เนี่ยคุณณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณนะครับพรรคภูมิใจไทยจากสุพรรณบุรีเขต2นะครับคุณผู้ชมครับเอาละคุณผู้ชมก็รอดูกันต่อไปเรื่องของรัฐบาลเรื่องของตะวันออกกลางนะครับแล้วก็อีกจริงๆประเด็นหนึ่งผมอยากจะพูดถึงแหละแต่นิดเดียวพอแต่นิดเดียวพอนะฮะก็มีการเขาเรียกว่าจำลองการลงคะแนนเลือกเมนูก๋วยเตี๋ยวแทนเลือกพรรคการเมืองอาจารย์จ๊ะไปสังเกตการงานนี้ด้วยใช่ไหมผมไม่ได้สังเกตการนะคือผมไปร่วมไปร่วมไปโทษทีขออภัยไปร่วมเลยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือผมสอนหนังสือใช่ไหมฮะแล้วกระบวนการที่ใช้หลักความรู้ขึ้นมาทดสอบนะครับโจทย์ปัญหาเนี่ยอันนี้มันเป็นหลักทั่วไปของคนที่เรียนหนังสือโดยทั่วไปอยู่แล้วใช่ไหมครับผมเนี่ยติดตามเรื่องนี้เพราะผมคิดว่าเฮ้ยไอโจทย์ที่เราเห็นปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีประเด็นแล้วมันก็ต้องมันจะต้องทำได้แน่ๆนะครับแต่คราวนี้มันยังไม่มีการทดสอบก็เลยทดสอบสรุปแล้วเอางี้สรุปเลยทดสอบแล้วทดสอบก็คือว่าเฮ้ยแอปพลิเคชัน LINE เนี่ยมันก็ให้ผลนะครับว่ามันสามารถสอบย้อนไปว่าใครกาอะไรได้จริงอันนี้ในทางเทคโนโลยีนะแต่ผมก็ต้องเรียนก่อนนะครับว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าการจำลองสถานการณ์มันเป็นห้องแลบเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปคิดว่าคือมันต่างจากสถานการณ์จริงเป็นอย่างมากเอาแค่ง่ายๆว่ากรรมการนับคะแนนในสถานการณ์จริงเนี่ยเขาจะทำงานด้วยความรวดเร็วกว่าเมื่อวานนี้เยอะนะครับแต่ผมก็ไม่ปฏิเสธว่าเทคโนโลยีเนี่ยนะครับมันสามารถตรวจสอบเรื่องนี้ได้เพราะนั้นคุณประโยชน์ของเรื่องนี้ก่อนเลยผมคิดว่ากกตเนี่ยนะครับก็อาจจะรับข้อเสนอนี้เอาไปปรับปรุงแก้ไขอะไรก็ว่ากันไปแต่ประเด็นสุดท้ายคืออย่าไปพึ่งไปคิดไปไกลว่าเนี่ยมันต้องโมฆะแง่รู้ไหมใครใหญ่โอเคนะฮะนี่คืออาจารย์สมชายศรีสุทธิยากรนะฮะเมื่อวานนี้ทำให้อิหร่านกับอเมริกาเลิกยิงกันง่ายกว่าขอบคุณทั้งสองท่านมากคุณผู้ชมมาดูโหวตกันหน่อยนะเราถามท่านนะครับว่าคุณคิดว่านะความขัดแย้งนะยืดเยื้อจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นหรือไม่พุ่งแน่นอนอยู่ที่ 86% ไม่พุ่งอยู่ที่ 8%ไม่แน่ใจที่ 6% เวลาพุ่งแน่นอนเนี่ย
พุ่งขึ้นมา 20 สตางค์ก็ถือว่าพุ่งครับเพิ่มขึ้นมา 50 สตางค์ถือว่าพุ่งยังไง สุดท้าย มัน จริงนะ เอายังไง เมื่อกี้ อาจารย์ ประเด็นที่คุณโรมพูดน่ะ อ่า ผมเห็นด้วยประเด็นหนึ่งอ่ะ คือ ประเด็นเร็วๆเลย คือประเด็นเรื่องการสื่อสารเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม อ่า ชี้ให้พี่แป๊ะดูข่าวว่าเฮ้ยเนี่ยมีข่าวลือว่าน้ำมันขึ้น4 บาท คนก็แห่กันไปเติมเฮ้ยผมคิดว่าตรงเนี้ยรัฐบาลเนี่ยจะปล่อยเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ได้นะ โอเค นะครับผมคิดว่าแต่ผมก็เข้าใจนะว่าช่วงรัฐบาลเก่ากำลังจะไปใหม่กำลังจะมายังไม่รู้ใครจะเป็นนายเนี่ย ระบบกลไกของรัฐของบ้าน หยุด เรา นิ่งหยุดนิ่ง ถูกฮะ โอเค ได้ครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่โหวตกันเข้ามานะประมาณ 6,000 กว่าโหวตนะ วันนี้ขอบคุณท่านนิพัฒน์มากๆนะ ขอบคุณครับพี่แป๊ะครับ ถ้าวันนี้คือตรงไปเที่ยงครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ